สวัสดีครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่ได้รับชมอยู่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การเสวนาออนไลน์นะครับภายใต้หัวข้อศิลปะและวัฒนธรรมร่วมสมัยของประเทศไทยในยุคดิจิทัลนะครับหรือว่า Thailand Contemporary Art and Cultural Practices in Digital Age นะครับโอเคโครงการครั้งนี้นะครับเป็นการจัดทำโดยโครงการศูนย์ปฏิบัติการศิลปกรรมดิจิทัลหรือว่าฟ้าใหม่ดิจิทัลอาร์ตฮับนะครับหรือเราเรียกกันสั้นๆว่าฟ้าใหม่นะครับเป็นโครงการวิจัยสร้างสรรค์โดยคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อกระตุ้นให้เกิดการรวมศูนย์งานทางด้านดิจิทัลอาร์ตในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับโอเคหัวข้อวันนี้นะครับก็ได้รับความกรุณาจากวิทยากรทั้ง3ท่านนะครับโดยผมจะไล่แนะนำทีละท่านนะครับท่านแรกนะครับอาจารย์กุลทีบรรจุแก้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ท่านที่2นะครับสพินสิริวานิชโอเคหรือคุณปูเป้นะครับแล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับอาจารย์ดร.วิภาสภูริชานนท์นะครับอาจารย์แชมป์สวัสดีครับก็ผมขออนุญาตให้แต่ละท่านแนะนำตัวเองแล้วก็บทบาทที่ทำอยู่ทั้งจะมือสมัครเล่นหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นอาชีพของท่านเริ่มจากอาจารย์กุลทีก่อนครับโอเคครับผมกุลทีบรรจุแก้วครับก็ทำอาชีพที่ได้รับเขาเรียกว่ามาหากินนะครับด้วยการสอนหนังสืออยู่ที่ราชภัฏศรีอยุธยานะครับแต่ว่ามีความสนใจเรื่องศิลปะเสียงนะครับก็เคยพยายามที่จะจัดSound Installation Art นะครับที่หอศิลป์แห่งชาติที่อยุธยานะครับแล้วก็วันนี้ผมจะมาเล่าความเฟลของผมให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมทำผิดพลาดอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็ดิจิทัลเนี่ยมันมีบทบาทสำคัญต่อวงการศิลปะอย่างไรครับผมค่อนข้างครับก็น่าสนใจอาจารย์ทำซาวอาร์ตอยู่ต่อเนื่องหรือว่าศึกษาทางด้านซาวอาร์ตเอาเป็นว่าผมเป็นสมัครเล่นแล้วกันครับที่สนใจได้ครับโอเคครับอีกท่านหนึ่งก็น่าจะเคยเห็นกันบ่อยครั้งแม้กระทั่งในโทรทัศน์น้ำยาแก้ไอตาอะไรจักรยานโอเคแซวนะครับคุณปูเป้เจอกันบ่อยโอเคคุณปูเป้แนะนำตัวนี้หนึ่งว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างปูเป้นะคะสันสพินสิริวานิชค่ะเป้ก็จริงๆเป็นศิลปินที่อยู่ในวงการละครเวทีอิสระในประเทศไทยนะคะแล้วก็ทำมาหลายบทบาททั้งนักแสดงเคยกำกับงานบ้างแล้วก็ส่วนใหญ่หลังๆจะเป็นโปรดิวเซอร์แมเนเจอร์แล้วก็ตอนนี้ที่รับผิดชอบที่ใหญ่ที่สุดก็คือไปแข่งแพลตฟอร์มทางด้านศิลปะการแสดงในเวทีนานาชาตินะคะที่เราโฟกัสในภูมิภาค Southeast Asia แล้วก็เป้เป็น Artistic Director ของรายการโอเคครับแล้วก็ท่านสุดท้ายครับอาจารย์แชมป์ครับผมครับก็สวัสดีครับก็อาจารย์วิภาสภูริชานนท์นะครับก็โดยปกติคือสอนอยู่ที่ภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะนะฮะมหาวิทยาลัยศิลปากรนะฮะคณะโบราณคดีแล้วก็นอกจากทำการสอนและเป็นนักวิจัยแล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่ทำก็คือว่าเป็นพันธลักษณ์นะครับจัดนิทรรศการศิลปะฮะก็ปัจจุบันเป็นทีมพันธลักษณ์ของโครงการศิลปะนานาชาติ Thailand Biennale ที่โคราชปี 2021 ครับครับแล้วก็ท้ายผมขออนุญาตแนะนำตัวเองชื่อต้องแสงวชิรนิบาตครับปัจจุบันผมทำหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายกิจการให้กับหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครซึ่งวันนี้ก็ได้รับเกียรติให้มาเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับในการเสวนาออนไลน์ก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นมากซึ่งปกติเราไม่เคยต้องพูดต่อหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาเราสอนนิสิตณปัจจุบันผมไม่แน่ใจทุกท่านน่าจะเคยมีโอกาสเราสอนผ่านซูมแล้วก็เปิดกล้องบ้างไม่เปิดกล้องบ้างบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราพูดกับใครแล้วก็เป็นอะไรที่ต้องปรับตัวในโลกที่เป็นดิจิทัลเอรานะครับในขณะเดียวกันผมเข้าใจว่าปัจจัยหรือเหตุผลวันนี้อาจจะไม่ได้พูดในมิติของความเป็นสถานการณ์หรือการแค่เป็นดิจิทัลอย่างเดียวแต่อาจจะกินใจความไปถึงผลกระทบที่เกิดการแทรกแซงจากแพนเดมิกของโควิดนะครับซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เราสำรวจว่าไอ้ดิจิทัลแพลตฟอร์มหรือว่าไอ้แพลตฟอร์มทั้งหลายที่มันไม่ใช่ในเชิงกายภาพมันตอบโจทย์แค่ไหนสำหรับข้าพเจ้าเนี่ยผมพบว่าการสอนหนังสือผ่านจอมอนิเตอร์ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จในการสื่อสารกับนิสิตหรือว่าเราไม่สามารถเรียนอะไรได้เลยใน
บางครั้งอยู่ๆพอเปิดกล้องขึ้นมาก็คืออยู่บนเตียงฉะนั้นการศึกษามันเข้าถึงบุคคลแม้กระทั่งอยู่บนเตียงได้อย่างแยบยลมากขึ้นในโลกดิจิทัล โอเคผมก็เกิดความเขาเรียกอะไรสนุกก่อนนะครับแล้วก็ปรับตัวกันนิดนึงโอเคงั้นตามลำดับของการบรรยายนะครับนำเสนอหัวข้อโทษทีเป็นการนำเสนอแนวคิดนะครับก็เริ่มที่อาจารย์กุลทีบรรจุแก้วก่อนนะครับ15-20ได้ครับ ถ้าอาจารย์จะเกินเราก็จะเก็บเงิน ได้ครับ เชิญอาจารย์ครับ ครับก็สวัสดีครับผมกุลทีนะครับก็จริงๆประเด็นที่ผมสนใจนะครับคือศิลปะในฐานะที่เป็นพิธีกรรมนะครับมันเป็นพิธีกรรมยังไงนะครับผมขอเกริ่นเรื่องของส่วนตัวก่อนนะครับมี overview 3 เรื่องที่ผมจะชวนคุยวันนี้นะครับเรื่องแรกคือศิลปะทำไมผมถึงเชื่อว่าศิลปะมันคือพิธีกรรมนะครับแล้วก็มุมมองเชิงบวกต่อดิจิทัลนะครับที่มีต่อวงการศิลปะแล้วก็สุนทรียศาสตร์แล้วก็มุมมองเชิงลบนะครับมี3ประเด็นหลักๆที่อยากจะชวนคุยนะครับผมเองนะครับเคยพยายามนะครับที่จะจัด Sound Installation Art นะครับที่เก็บเสียงในเขตพื้นที่มรดกโลกเมื่อปี 2017 นะครับแล้วก็เป็นงานที่เผยแพร่แบบส่วนตัวนะครับเพราะว่าได้รับทุนวิจัยจากที่ทำงานนะครับแล้วก็กระบวนการสร้างสรรค์ก็อยู่ในโปรเซสของการทำ Sound Installation Art ทั่วไปนะครับก็คือมีการจัดวางก็คือทำโปรเซสเสียงไปเก็บเสียงมาแล้วก็เอาเสียงเนี่ยมาพรีเซนต์30 นาทีนะครับแล้วก็ใช้หลักการ Music Concrete นะครับแล้วก็ผมก็ใช้วิธีการที่ว่าเปิดด้วยลำโพงนะครับ4ตัวนะครับอันนี้เป็นแผนผังในงานนะครับงานก็จัดตรงนี้นะครับตึกสารว่าการของอยุธยาเก่านะครับซึ่งภายหลังก็ได้กลายเป็นหอศิลป์แห่งชาติอยุธยานะครับคำถามคือผมจัดแล้วนี่มันล้มเหลวความล้มเหลวของผมเนี่ยเป็นประเด็นหลักที่ผมคิดว่าศิลปะมันเป็นพิธีกรรมนะครับล้มเหลวได้ยังไงนะครับมันขาดกลไกสำคัญหลายประการมากนะครับที่ผมจะเกริ่นพูดต่อไปนะครับการจัดแสดงศิลปะเนี่ยจริงๆแล้วมันคือพิธีกรรมแบบไหนนะครับหนึ่งเลยมันคือต้องมีสถานที่ก่อนผมมารีเช็คว่าผมก็จัดในสถานที่ที่เรียกว่าเป็นสถานที่ประกอบกิจกรรมทางศิลปะที่เรียกว่าหอศิลป์และทำไมมันยังไม่ปังหรือไม่มีใครรู้นะฮะ2ผมก็อยู่ในเวลาในขอบเขตนะครับผมไม่ได้จัดไปเรื่อยนะครับหมายถึงว่าก็เปิดตามเวลาเปิดปิดของพิพิธภัณฑ์นะฮะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือใครนะครับใครในที่นี้คือ stakeholder ทั้งหลายนะครับที่มีส่วนในกิจกรรมหรือว่าการจัดงานศิลปะในแต่ละครั้งนะครับก็งานนี้นะครับจริงๆแล้วผมก็เน้นประเด็นเรื่องพิธีกรรมนะครับผมอยากจะเริ่มด้วยที่หนังสือนะครับที่เพิ่งออกเมื่อปี 2019 นะครับเป็นหนังสือเหมือน proceeding รวมบทความที่วิชาการที่ออกกับเขาเรียกว่า Netherlands Study นะครับเป็น Netherlands ศึกษานะครับเขาก็พูดถึงกิจกรรมศิลปะเนี่ยมันเป็น hybrid community นะครับในเวลาว่างของวัฒนธรรมต่างๆนะครับซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่ถ้ายกตัวอย่างคอนเสิร์ตฮอลล์หรือว่ามิวเซียมหรือแม้แต่กระทั่งคอนเสิร์ตร็อกทั้งหลายเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทุกคนต้องเข้าไปปฏิบัติโดยมีเขาเรียกว่าอะไรตั้งแต่ dress code การแต่งกายเข้าไปอย่างถูกต้องหรือว่าการเข้าไปอยู่ในสถานที่นั้นอย่างเหมาะสมคอนเสิร์ตฮอลล์เนี่ยผมจะลุกขึ้นมายืนตะโกนเฮ้เฮ้อย่างเงี้ยใส่วงดนตรีคลาสสิกก็คงทำไม่ได้ถูกไหมครับหรือว่าในร็อกคอนเสิร์ตผมจะไปนั่งขัดสมาธิแล้วก็ทำพันธกิจที่แบบว่าปฏิบัติธรรมในนั้นก็คงทำไม่ได้ใช่ไหมครับทีนี้ไอ้ time กับ space เนี่ยที่มันสัมพันธ์กันระหว่างศิลปะกับสถานที่เนี่ยมันมีความน่าสนใจในลักษณะที่พูดไปก็เหมือนผมมาสอนสื่อสังฆราชนะครับอาจารย์แชมป์สอนประวัติศาสตร์ศิลปะอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้ผมกำลังจะพูดในมุมที่บอกว่าพิธีกรรมเนี่ยมันคือกลไกสำคัญนะครับที่ทำให้ศิลปะเนี่ยมันดำรงคงอยู่ได้ในปัจจุบันนะครับก็จะสังเกตว่าเขาก็อ้างอิงถึงdigital culture ปัจจุบันนะครับที่หอศิลป์ต้องทำให้เกิด Instagram Trouble นะครับหรือว่าการที่ทุกคนเนี่ยเข้าไปปุ๊บเนี่ยถ่ายรูปเพื่อยืนยัน identity ของตัวเองนะครับแทนที่จะเข้าไปดู object หรือว่าเข้าไปดูฟอร์มหรือว่าเข้าไปดูเขาเรียกว่าอะไรรูปที่อยู่ตรงหน้าหรือว่า object งานศิลปะต่างๆที่อยู่ตรงหน้าแต่กลายเป็นว่าเราเข้าไปเพื่อที่จะ present ตัวเองว่าฉันมาหอศิลป์แล้วเสร็จแล้วก็เผยแพร่ให้คนรู้ว่าแกมีรสนิยมนะแล้วก็จบกันแค่นั้นแต่ว่า
คำถามคือมันทำให้ศิลปะเนี่ยมันดำเนินต่อไปได้จริงหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมสงสัยมุมมองบวกนะครับที่เขามองต่อโลกดิจิทัลนะครับคือคุณซินเทียนะครับฟรีแลนซ์นะครับคนนี้ก็เป็นศาสตราจารย์ด้านปรัชญาศิลปะทฤษฎีศิลปะนะครับแล้วก็หนังสือเล่มที่นำมาสู่VSI หรือ Very Short Introduction คือ Art Theory นะครับก่อนที่เขาจะออกไอ้เล่มนี้กับ Oxford นะครับเขาก็ออกเล่ม But Is It Art นะครับเป็นหนังสือเหมือน How to ศิลปะนะครับว่าอะไรที่มันควรจะเรียกว่าศิลปะอะไรที่ไม่ควรเรียกว่าศิลปะนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับก็พยายามอธิบายศิลปะในแง่มุมต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นหนังสือที่ออกในช่วงต้นปี 2000 นะครับผมเน้นย้ำเรื่องเวลาเพราะว่ามันมีมุมมองต่อศิลปะในโลกดิจิทัลในยุค 2000 แบบนี้นะครับในมุมมองที่ลักษณะบวกมากนะครับบวกจนกระทั่งเอาความคิดของวอลเตอร์เบนจามินเนี่ยมากลับด้านคือเราจะได้ยินแนวคิดเรื่องออร่าของวอลเตอร์เบนจามินบ่อยๆนะครับแต่ว่าออร่าในของซินเทียเนี่ยมันเป็นออร่าที่ค่อนข้างบวกนะครับบวกในลักษณะไหนนะครับเขามองว่าภาพเนี่ยมันเป็นเหมือนประชาธิปไตยนะครับการที่คนเนี่ยไม่ต้องไปผ่านกระบวนการโรงเรียนศิลปะมีกล้องถ่ายรูปได้เนี่ยมันเหมือนเป็นประชาธิปไตยอย่างหนึ่งก็คือเราเข้าถึงศิลปะได้ทันทีโดยที่เครื่องมือช่วยเหลือเรานะครับหรือแม้กระทั่งเทคนิคต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นจากการตัดต่อในภาพยนตร์นะครับออร่าที่หายไปสำหรับซินเทียที่เขาตีความวอลเตอร์เบนจามินเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่แมตเตอร์หรือว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรเท่ากับอำนาจหรือประชาธิปไตยที่เราได้รับมากขึ้นในทางศิลปะคือทุกคนเป็นศิลปินได้นะครับแล้วก็การหายไปของความคิดนะครับเขาพยายามจะพิจิตรหรือคาดเดาว่าในอนาคตเนี่ยไอความคิดของแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องถูกส่งผ่านหรือมี text ที่กำหนดไว้ก่อนแต่ตัว object เนี่ยอาจจะเป็นตัวที่สร้าง text ขึ้นมาเองได้ใหม่ในอนาคตซึ่งสอดรับกับความคิดของมาร์แชล แมคโลฮานนะครับแมคโลฮานนี่ก็เป็นนักทฤษฎีสื่อคนสำคัญนะครับก็หลายคนที่เคยศึกษามาก็จะรู้จักทฤษฎีอันนี้ของเขานะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างมองนิวมีเดียหรือว่าสื่อใหม่ค่อนข้างบวกนะครับถ้อยคำที่เรามักจะรู้จักกันนะครับเวลาเราเรียนพวกทฤษฎีสื่อเนี่ยเราก็จะได้ยินคำว่า medium is the message นะครับแมสเสจที่ว่าเนี่ยคือมันไม่ได้สำคัญว่าใครเป็นคนสื่อมันก็คล้ายๆกับที่ผมพยายามจะบอกเรื่องวอลเตอร์เบนจามินนะครับแต่มันสำคัญที่ว่าไอ้มีเดียมเนี่ยมันสามารถเป็นแมสเสจในตัวมันเองได้นะครับเชื่อไปขนาดนั้นนะครับแต่คนที่เขียนหนังสือเล่มนี้เขาก็บอกว่าแมคโลฮานอาจจะมองผิดนะครับการเกิดขึ้นของ MTV ในยุค 80 เนี่ยมันก็สุดท้ายแล้วเนี่ยมันต้องกลับไปสู่คำถามว่าเทคนิคต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับตัด MV ให้มันตื่นเต้นเร้าใจเนี่ยมันเป็นแมสเสจจริงๆไหมหรือว่าแมสเสจมันถูกกำกับโดยคนอยู่ดีนะครับทีนี้มาสู่ความคิดของชองบริยาร์นะครับซึ่งเขาเป็นคนที่มีความคิดเกี่ยวกับเขาเรียกว่าโลกหลังสมัยใหม่นะครับมากมายนะครับที่เรารู้จักบริยาร์ก็มีชื่อเสียงเรื่องดิสนีย์แลนด์นะครับเขาบอกดิสนีย์แลนด์เนี่ยมันเป็นตัว represent สังคมอเมริกันนะครับที่พยายามจะหลอกตัวเองว่าสังคมที่แฮปปี้เนี่ยมันหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในความเป็นดิสนีย์แลนด์เนี่ยบางทีเนี่ยมันซ่อนเลนอะไรบางอย่างนะครับแล้วมันเป็นลักษณะที่เรียกว่า simulation นะครับหรือ hyper real นะครับที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้ cynical simulation เนี่ยเราจะเห็นว่าศิลปินในยุค modern art ทั้งหลายเนี่ยมักจะทำงานเล่นล้อหรือล้อเลียนกับศิลปินโบราณเช่นไม่สร้างงานที่เกิดจากข้างในตัวเองแต่ว่าเอางานของคนอื่นเนี่ยมา apply ดัดแปลงนะครับอย่างเช่นจะเห็นงานแอนดี้วอร์ฮอลหรืองานของใครหลายๆคนที่เป็นศิลปินสมัยใหม่หลัง 60 เป็นต้นมาเนี่ยมักจะใช้วิธีการล้อเลียนถูกไหมครับก็ศิลปะเนี่ยมันในท้ายที่สุดในอนาคตเนี่ยมันก็กลายเป็นลักษณะที่เรียกว่าการเย้ยหยันเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับเกิดขึ้นเรื่อยๆในวงวานของศิลปะพูดใหม่คือมันไม่จำเป็นต้อง represent สิ่งที่คิดในสมองแต่มันอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เกิดจากการที่เราเล่นล้อกับสิ่งที่เราต้องการ represent มันเป็นการปะทะระหว่าง object ที่เกิดขึ้นนะครับกับความคิดสดใหม่ที่เกิดขึ้นคือมันไม่จำเป็นต้องออกมาจาก inner ของคนผลิตงานอีกต่อไปนะครับ
พูดมาทั้งหมดเนี่ยฟังดูเจ๊คนนี้นะครับคนที่เขียนหนังสือเล่มนี้เขาก็รู้สึกจะมีความหวังกับดิจิตอลมากเขาอยู่ในยุคที่ผมคิดว่าพวกเราที่นั่งในตรงนี้เนี่ยทันกันนะครับที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์เนี่ยจะมีซีดีขายแล้วในซีดีเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบซิมูเลชันนะครับดูให้ดูว่ารูปโมนาลิซาเนี่ยให้ดูซูมเข้าไปละเอียดจนถึงขนาดเห็นฟอร์มเห็นเส้นสีของมันเนี่ยคนนี้เขาบอกว่าเนี่ยมันคือความหวังของโลกศิลปะแต่ในความจริงแล้วเนี่ยมันพอไหมนะครับการที่เราใช้ตามองอย่างเดียวโดยที่เราไม่เอาตัวเข้าไปอยู่ในสเปซเนี่ยมันพอไหมที่จะเรียกว่าศิลปะหรือว่ามันทำให้ศิลปะดำเนินต่อไปได้ไหมโดยที่เราดูผ่านดิจิตอลนะครับดูผ่านนิวมีเดียดูผ่านจอที่บ้านทีนี้ผมนำเสนอในมุมมองด้านลบบ้างนะครับดิจิตอลเนี่ยพากสิ่งใดจากเราไปบ้างนะครับงานที่ผมสนใจนะครับก็เป็นงานที่เพิ่งออกเมื่อปี 2020 นะครับบยองชอนฮานนะครับเป็นนักปรัชญาชาวเกาหลีใต้นะครับที่ไปดังที่เยอรมันนะครับเขาก็เป็นอาจารย์สอนปรัชญาที่มหาลัยศิลปะชื่อดังที่เบอร์ลินนะครับหนังสือชิ้นสำคัญจริงๆแล้วผมควรจะอ่านหนังสือ In the Swarm ครับแต่ว่าผมคิดว่ามันเก่าไปแล้วครับ2017 2020เนี่ยคือเขาก็เอาไอเดียจากหนังสือเล่มเดิมเนี่ยเอามาพูดนะครับทีนี้หนังสือเล่มนี้พูดเกี่ยวกับประเด็นอะไรนะครับหนังสือเล่มนี้พยายามจะบอกว่าการที่มันหายไปของพิธีกรรมเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับโลกของปัจจุบันอย่างไรโดยเฉพาะโลกที่เราถูกกำกับโดยทุนนิยมแบบ neoliberalism นะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันเป็นหนังสือที่เรียกว่าเป็นภาคต่อจากงานเดิมที่เขาเคยเขียนนะครับแล้วก็ขยายประเด็นต่างๆนะครับผมอยากจะให้ทุกคนเข้ามาดูนะครับว่าเราดูจากจอแค่นี้ time space เราไม่มีคือมนุษย์เราเนี่ยมันมีความรับรู้ผ่านผัสสะนะครับที่ไม่ใช่แค่ลูกตาอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเราต้องเอาร่างกายเข้าไปจมจ่อมอยู่ในสเปซเหล่านั้นผมถามว่าถ้าแกลเลอรี่แค่นี้พอเนี่ยอาจารย์ก้องก็คงจะมีปัญหาแน่นอนใช่ไหมครับคิวเรเตอร์ทั้งสองท่านนะครับก็มีปัญหาแน่นอนว่าถ้าจัดเอ็กซิบิชันแล้วมันไม่มีใครมาเลยแล้วเราดีลกับโลกดิจิตอลอย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้น่าจะก่อให้เกิดปัญหาในอนาคตอย่างรุนแรงมันเป็นแค่น้ำจิ้มหรือว่าเป็นแค่สิ่งที่ยั่วเย้าให้เราอยากจะไปสเปซนั้นจริงๆน่าจะเหมาะสมกว่านะครับในความคิดของเขาในที่ต่างๆที่เราเห็นนะครับแม้แต่คอนเสิร์ตฮอลล์ของแฟรงค์แกรี่นะครับเราก็จะเห็นว่าเราดูแค่นี้เราก็ยังว้าวเลยแต่ว่าสิ่งสำคัญของงานศิลปะแล้วก็หน้าที่ของคิวเรเตอร์หรือใครๆก็ตามที่เป็นสเต็กโฮลเดอร์ในศิลปะเนี่ยมันควรที่จะทำให้วงการศิลปะเนี่ยเกิดอาการคล้ายกับการยั่วเย้าอะครับทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยเฮ้ยวันหนึ่งฉันจะต้องไปที่แห่งนั้นให้ได้ทีนี้ย้อนกลับมาคือในหนังสือเล่มนี้เขาก็เริ่มต้นนะครับคำถามก็คือเริ่มต้นสิ่งที่เขาสนใจคือเขาบอกว่าพิธีกรรมเนี่ยมันคือ symbolic perception ก็คือการรับรู้ผ่านสัญญานะครับซึ่งในโลกดิจิตอลเนี่ยมันทำลายการรับรู้ผ่านสัญญาเราไปหมดสิ้นนะครับในความคิดของเขา ritual เนี่ยมันเป็น process อย่างที่ผมบอกคือการที่ embodiment คือเอาตัวไปฝังอยู่ในสถานที่นั้นจริงๆนึกไม่ออกนะครับในโลกตะวันตกศาสนาคริสต์นะครับนี่เป็นรูปช่วงโควิดนะฮะใจเนี่ยอยากไปโบสถ์นะฮะแต่ว่ากายมันไปไม่ได้เพราะติดสถานการณ์โควิดเห็นไหมฮะก็เอารูปมาแปะแทนจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีเซนส์อย่างนี้นะครับแต่ว่าเซนส์ของเราอาจจะไม่แข็งแรงเท่ากับโลกศาสนาคริสต์นะครับที่เขาต้องมีพิธีกรรมเปลี่ยนผ่านเช่นการสิงจุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้พิธีกรรมต่างๆเหล่านี้ผมถามว่าถ้าเราอันนี้ผมพูดในเชิงศาสนาเป็นพิธีกรรมศาสนาว่าเรารับเชื่อผ่านปากผ่านสายโทรศัพท์กับพระได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะไม่สมบูรณ์เหมือนกับเราดูงานศิลปะเรานอนดูที่บ้านได้ไหมเราขยายรูปโมนาลิซาขนาดแบบเห็นทุกรูขุมขนเลยได้ไม่ได้แต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เปลี่ยนผ่านได้ในเชิงพิธีกรรมนะครับเนี่ยครับพอเปลี่ยนผ่านได้ปุ๊บทุกวันอาทิตย์ก็ต้องมากินขนมปังกับน้ำองุ่นถูกไหมครับเพื่อที่จะลึกถึงพระเยซูนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยใน ritual culture เนี่ยมันคือสิ่งที่เรียกว่า community ที่ without communication เขากำลังพูดถึงในศาสนาเราจะสังเกตว่าเราไปวัดไปวาเนี่ยเราไม่จำเป็นเราจะถูก space เนี่ยบีบเราหรือว่าทำให้กำกับเราให้เรารู้สึกว่าเราจะพูดมากไม่ได้นะครับเราลองไปวัดสิครับเราเคยกล้าคุยต่อหน้าพระประธานมากๆนะฮะเราก็ไม่เคยถูกไหมครับหรือแม้กระทั่งเข้าโบสถ์เนี่ยมันมี space บางอย่างที่กำกับเราบอกว่าเฮ้ยยูอย่าพูดมากแต่ในปัจจุบันแกลเลอรี่สมัยก่อนแกลเลอรี่มันเป็น space ที่ก็ไม่ค่อยจะมีคนพูดนะครับ
แต่ปัจจุบันนี้มันกลายเป็นเหมือนพึ่งแตกรังเลยถูกไหมครับทุกคนมาต่อหน้ารูปแล้วก็เซลฟี่แล้วก็โอ้นี่ฉันมามิวเซียมแล้วฉันเท่แล้วแต่ไม่มีบริบทนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับสิ่งนี้ฮันพยายามบอกว่ามนุษย์เราในยุคโลกดิจิตอลเนี่ยงานชิ้นนี้เขียนปีที่แล้วนะครับก็คือเป็นงานที่เรียกว่าตลบกับงานชิ้นแรกที่ผมพูดมาก็คืองานชิ้นต้นปี 2000เนี่ยเขาพยายามจะมองว่าอนาคตดิจิตอลนี่มันต้องสวยงามแน่ๆเลยไอ้วิชวลหรือไอ้ augmentation ไอ้ reality ทั้งหลายเนี่ยมันน่าจะพาศิลปะไปไกลได้นะครับแต่ในความจริงแล้วเราหลงลืมอะไรบางอย่างมันมี time space อะไรบางอย่างในหอศิลป์ที่เราไม่เคยนึกถึงมันแต่ว่าจริงๆมันคือความสำคัญคือความอ้อยอิง lingering นะครับคือความที่เรารู้สึกอ้อยอิงกับมันเราคงไม่มีใครไปหอศิลป์แล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยฉันมีเวลาแค่3 นาทีแล้วเดินออกมาภาพหนึ่งเนี่ยมันควรจะมีประวัติศาสตร์มันควรจะมีบริบทมันควรจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องเสพงานมันได้ยาวนานแต่คำถามคือในโลกดิจิตอลเนี่ยแม้แต่เรานั่งฟังคุณที่ฟังอยู่ที่บ้านก็ดีนะครับสาบานได้เลยว่าไม่มีใครไม่ดู Facebook feed ถูกไหมฮะไม่มีใครไม่ตอบแชทณเวลาเดียวกันที่ดูผม lingering เนี่ยมันหายไปหมดเลยไม่มีใครมี attention ที่จะฟังสิ่งที่ผมพูดได้อย่างเดียวก็ต้องทำอย่างอื่นไปด้วยนะครับทีนี้อันนาฮาเรนนะครับเขาก็บอกว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งในเชิงปรัชญานะครับมันเป็นแค่ก้อนอะไรบางอย่างที่บรรจุคอนเทนต์เอาไว้ข้างในนะครับซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่ทำให้เราเสียความอ้อยอิงในชีวิตไปหรือขาดความมั่นคงในชีวิตอย่าลืมว่าพิธีกรรมเนี่ยมันคือการสื่อสารแบบ vertical นะครับคือแนวตรงแนวตั้งนะครับไม่ใช่แนวนอนคือแนวตั้งระหว่างเรากับ something ไม่ว่าคุณจะเรียกว่าพระเจ้าหรือว่าพระสงฆ์พระอะไรก็ตามแต่ว่ามันคือการที่เรารีเลทกับบางสิ่งบางอย่างทำให้ชีวิตเรารู้สึกมั่นคงว่าเราเดินต่อไปข้างหน้ายังไงได้บ้างครับอย่างฟอร์มของพิธีกรรมอย่างที่เรายกตัวอย่างในศาสนาเนี่ยครับศาสนาคริสต์ก็จะมีการรวมตัวกันนะครับเรียกคนให้เข้ามาโบสถ์ด้วยสิ่งที่เรียกว่าพระจิตหรือ Holy Spirit นะครับแล้วก็ใช้ถ้อยคำต่างๆในการที่จะบอกว่าพระเจ้าพูดกับเรายังไงบ้างครับซึ่งบทเนี่ยมันก็คล้ายๆกับภาพเขียนในหอศิลป์นะฮะเมลก็คือการให้อาหารนะครับผ่านระลึกถึงพระเยซูผ่านการศิลป์พิธีเขาเรียกว่ารับขนมปังใช่ไหมครับแล้วก็สุดท้ายก่อนออกจากพิธีกรรมนี้ก็มีการเซนดิ้งก็คือเหมือนแบบพระเจ้าเนี่ยได้ส่งคุณไปทำมิชชั่นต่างๆในโลกแต่สิ่งเหล่านี้ได้หลงหายไปหมดนะครับคุณค่าต่างๆเหล่านี้ก็เรียกว่าจบไปแล้วนะครับเราลืมสิ่งเหล่านี้ไปแล้วเราหลงลืมสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปหมดแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้คือศิลปะมันคือ attention อย่างรุนแรงชนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ritual มันคือการ repetition pattern บางอย่างนะครับปัจจุบันเนี่ยโลก neoliberal เนี่ยมันพยายามจะบอกว่าเราต้องทำสิ่งใหม่ตลอดเวลาซึ่งเดี๋ยวผมพูดต่อนะครับก็ ritual เนี่ยทำให้ community มันมี resonance ต่างกับ echo chamber นะครับ echo chamber มันคือเสียงสะท้อนที่เวลาเราโพสใน Facebook แล้วมีเพื่อนกดไลค์ตามอัลกอริทึมที่เขาอยากจะให้คนนี้เห็นพูดง่ายๆคือมันถูกเจเนเรตโดยระบบดิจิตอลนะครับ echo chamber แต่ resonance เนี่ยมันคือการที่เราอยู่ในห้องนี้ณเวลานี้ที่ผมนั่งอยู่เนี่ยในเขาเรียกว่าอะไรฟิสิกส์เสียงเนี่ยมันมี resonance อยู่มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยู่ใน space เสียงกำธรที่มันพูดมาแล้วมันตีกลับมาที่เนื้อตัวร่างกายผมเนี่ยแหละมันคือสิ่งหนึ่งที่คล้ายๆกับความเป็นพิธีกรรมนะครับทีนี้ในมุมมองที่เขาพยายามจะบอกว่าด้านลบของไอ้ดิจิตอลที่มีต่อศิลปะเนี่ยที่มันทำลายคอมมูนิตี้เนี่ยมันคือการสื่อสารนะครับอย่างที่ผมพูดไปผมดูในทุกคนที่ดูผมอยู่ตอนนี้สาบานได้เลยว่าทุกคนสื่อสารอยู่สื่อสารไม่ว่าใครก็ใครกำลังพิมพ์ถามคุยตอบซึ่งเป็นการสื่อสารที่ไม่มีชุมชนหรือว่าไม่มีคอมมูนิตี้ลองคิดดูสิครับว่าถ้าเราทำอย่างนี้ตลอดเวลาเนี่ยมันทุกอย่างเนี่ยที่มันเป็นโซลิดหรือว่าเป็นสิ่งที่มันจับต้องได้เนี่ยมันหายไปเรื่อยๆลองสังเกตว่าทำไมคนสมัยนี้ถึงทวินหาพวกแผ่นเสียงก็ตามนะครับหรือว่ากิจกรรมบางอย่างที่ต้องใช้เหมือนพิธีกรรมทั้งที่เรามี Spotify หรือว่า iTunes เนี่ยในมือถือเนี่ยเราฟังเพลงง่ายกว่าเดิมเยอะมากนะครับอยากจะฟังเพลงอะไรในโลกที่ประหลาดกว่าเดิมก็ได้แต่ว่าทำไมเราถึงกลับไปสู่แผ่นเสียงเพราะว่าเราต้องการต้าน accelerate หรือแรงขับเร่ง
ในโลกของ neoliberal นะครับ neoliberal ในสายตาของฮันเนี่ยเขาก็มองว่ามันทำให้เราเห็นแก่ตัวมากขึ้นนะครับไอ้ความเห็นแก่ตัวที่ว่าอย่างเบสิกเลยเวลาเราไปหอศิลป์เนี่ยเราจะสมัยก่อนเนี่ยผมคิดว่าทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็จะเห็นวิวัฒนาการหรือว่าความเกรงใจในหอศิลป์นะครับคือสมัยก่อนเวลาเราจะถ่ายรูปทีเราก็ต้องดูยามก่อนถูกไหมครับถ่ายรูปนี้มันถ่ายได้เปล่าวะถ่ายกับบ้านได้ไหมปัจจุบันไม่ต้องแล้วนะครับปัจจุบันคือเอาตัวเองฝังเข้าไปในรูปแล้วก็ถ่ายแล้วก็หามุมเท่ๆนะครับแล้วก็ไม่สนใจออเดียนซ์คนอื่นที่รอดูคือเราไม่สนใจทุกคนอยากจะมาทำสิ่งเหล่านี้กันนะครับและที่สำคัญคือการรับรู้นะครับเรารับรู้แบบ serial perception ก็คือการรับรู้เหมือนอัลกอริทึมนะครับเรารับรู้แบบฉาบฉวยพูดง่ายๆนะครับเราไม่ได้รับรู้ในลักษณะที่ว่ามันเป็นงานแบบว่าดำดิ่งหรือจมจ่อมอยู่กับงานศิลปะนะครับ Neoliberal ต้องการอะไรจากเรานะครับคำนี้นะครับถ้าเราอยู่ในสถาบันอุดมศึกษาเราจะได้ยินนะครับพวก authenticity innovation creativity ไอ้คำพวกนี้แหละครับมันมาจากเซนส์ของสิ่งที่เรียกว่าเสรีนิยมใหม่เสรีนิยมใหม่เนี่ยมันหั่นเราให้เราเป็นยูนิตที่มี niche market ทุกคนนะครับเราจะไม่ใช่คนที่ชอบอะไรคล้ายๆกันสังเกตว่าตลาดเนี่ยมันถูกสปริตถูกแบ่งซอยย่อยจนแบบมันไม่มีอะไรที่บอกว่าเป็นแมสใหญ่ๆได้ต่อไปนะครับหลังจาก neoliberal มันสำเร็จแล้วนะครับเขากำลังจะบอกว่าอะไรเขากำลังจะบอกว่า neoliberal เนี่ยพยายามบังคับให้ทุกอย่างในโลกที่เรามองเห็นเนี่ยแม้แต่งานศิลปะเป็นสินค้านะครับเราไม่พูดถึงกลไกของศิลปะที่เป็นการประมูลหรืออะไรก็ตามนะครับแต่หมายถึงเซนส์ของคนรับชมและเซนส์ของคนที่สร้างสรรค์งานเนี่ยมันมองทุกอย่างเป็นสินค้าหมดนะครับแล้วก็สินค้าที่จะต้อง seek the new นะครับคือต้องแสวงหาสิ่งใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับสุดท้ายแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่างเปล่านะครับมันว่างเปล่าเขาเขียนในงานปี 2017 ของเขา In the Swarm นะครับว่าเขาท้าทายนักคิดซ้ายคนหนึ่งชื่อนาเกรนะครับบอกว่าไอ้โลกดิจิตอลเนี่ยเขามองบวกนะฮะว่ามันจะทำให้เกิดมัลติจูดในการที่ผู้คนรวมตัวออกมาแล้วก็ต่อต้านทุนนิยมได้แต่ว่าเขากลับมองว่ามันทำให้เกิดโซลิจูดนะครับหรือการที่ทำให้จิตใจของเราเนี่ยโดดเดี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับก็ข้อมูลนะครับมันไม่ใช่นาร์ซิสข้อมูลมันคือข้อมูลนะครับมันคือการเรียงซ้อนของซีเควนซ์ที่เป็นชุดต่างๆที่เป็นcalculate ได้หรือว่าคำนวณได้นะครับก็ globalization นะครับทำลายสิ่งที่เรียกว่า site นะครับมี site culture วัฒนธรรมที่เป็นต้องอยู่ใน space กับ time นะครับแล้วก็ being คือ verb ของ site being ก็คือปฏิบัติการที่พวกเราเป็นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินเป็น curator เนี่ยมันต้องมีอยู่นะครับในส่วนของเล่มท้ายเล่มเขาก็พูดถึง end history นะครับของเขาก็ยกแนวคิดเฮเกลเรื่อง spirit นะครับแล้วก็ dataism นะครับที่เป็นผลมาจากอิมมานูเอล คานต์นะครับที่ทำให้ศิลปะเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่มีเหตุมีผลตรงนี้นี่ผมเดี๋ยวอาจารย์ช้ำอาจจะเบรกผมก็ได้นะครับแต่ว่าเท่าที่อ่านมาจากแนวคิดที่เขาอ้างอิงมาเนี่ยนะครับเขากำลังจะบอกว่าคานต์เนี่ยพยายามทำให้ศิลปะเนี่ยมันมีเหตุมีผลสุดท้ายแล้วเนี่ยหนึ่งในองค์ประกอบหนึ่งของศิลปะที่ถูกเข้ามานับรวมกันในไฟน์อาร์ตในสุนทรียศาสตร์เนี่ยที่เข้ามาท้ายที่สุดคือดนตรีเพราะอะไรเพราะดนตรีมันไม่สามารถมีคอนเทนต์หรือว่ามีคอนเซ็ปต์ได้นะครับคนตีความได้แต่ว่าศิลปะอื่นๆเนี่ยมันสามารถใส่ identity ได้ซึ่งสิ่งนี้คานต์เนี่ยพยายามจะ reduce สิ่งที่เรียกว่า spirit ของเฮเกลออกไปนะครับแล้วก็มันกลายเป็นต้นเหตุหรือหน่ออ่อนของสิ่งที่เราต้องนับคำนวณได้เพราะว่ามันมี text มันมีข้อมูลมันมีข้อความที่ทุกคนสามารถเข้าใจได้ตรงกันกับผู้ส่งสารรับสารนะครับแล้วก็เรื่องหนึ่งที่หามากนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ที่ผมสนใจก็คือเขายกตัวอย่างพอร์โนกราฟีครับหรือหนังโป๊นะฮะเขาบอกว่าสังคมดิจิตอลสมัยใหม่เนี่ยมันเหมือนหนังโป๊ฮะมันคือเหมือนยังไงครับคือเป็นการเปิดเผยและการมองให้เห็นทุกอย่างตรงนี้ผมก็อาจจะไม่พูดนะครับลองไปอ่านเองนะครับว่าเขาเปรียบเทียบซีนในหนังโป๊ยังไงนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรากำลังถูกทำให้คิดเหมือนพรนะฮะเป็นหนังโป๊แต่เขากำลังเรียกร้องว่าถ้าเราจะเล่นกับดิจิตอลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องทำลักษณะที่ว่าเป็นการยั่วเย้าเหมือนที่ผมเปิดรูปให้ดูว่าสักวันเนี่ยฉันจะไปดูดิสนีย์ฮอลล์ได้เพราะว่ามันเกิดการยั่วเย้าได้นะครับไม่ใช่เป็นลักษณะพรนะฮะที่แบบว่าดูเสร็จฉันสำเร็จความใคร่ที่บ้านจบฉันไม่ต้องไปดูแล้วนะครับ
สรุปก็คือไซส์เนี่ยมันไม่ใช่แค่การไซส์นะครับไซส์มันคือการที่เราต้องเอาตัวเองเข้าไปจมจ่อมอยู่ในสเปซและไทม์นะครับคนสุดท้ายนะครับผมขอเวลาอีกประมาณ1 นาทีนะฮะก็คือพอเวลิโอนะครับลิ้นพันแล้วนะครับตื่นเต้นนะฮะก็คนนี้นะครับเขาก็มีแนวคิดเรื่องในหนังสือ Negative Horizontal นะครับเขาก็มีแนวคิดเรื่อง Dromology นะครับ Dromology คือการที่เขาพยายามจะบอกว่าโลกสมัยใหม่เนี่ยมองทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับการมองออกไปที่หน้าต่างเช่นการไปดูหอศิลป์ผ่านแอปหรือผ่านออนไลน์ต่างๆทั้งหลายเนี่ยมันเหมือนกับการที่เรามีอีกหน้าต่างหนึ่งไปดูแต่เราไม่ได้เอาตัวหรือเอาประสบการณ์ของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในจุดนั้นจริงๆเขาบอกว่ามันเหมือนภาพที่เราปรากฏอยู่บนจอตอนนี้ครับหลายคนเนี่ยขับรถไปต่างจังหวัดหรือขับรถจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งแต่เวลาเราฟีลถึงพื้นที่นั้นจริงๆเนี่ยมันคือการเราลงไปปัสสาวะแบบไม่มีห้องน้ำไม่ว่ายุงมันจะกัดไหมว่าหรืองูมันจะมาไหมว่าหรืออะไรก็ตามแต่นี่มันคือฟีลใช่ไหมครับที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่ภาพที่ผ่านไปเป็นเส้นๆตรงถนนที่เราเห็นเราเห็นทุกเมื่อผมขับรถจากกรุงเทพไปอยุธยาทำงานทุกวันนะครับแต่ครั้งที่ผมแบบปวดหนักหรือปวดเบาทนไม่ไหวเนี่ยผมฟีลจริงๆว่าอ๋อไอ้สเปซที่เราเห็นผ่านกระจกมันคืออะไรนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยดิจิตอลเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนกับการมองผ่านหน้าต่างเท่านั้นนะครับเขากำลังเรียกร้องในสิ่งที่เป็น phenomenology ซึ่งเป็นแนวคิดของฮุสเซลของพอลลิเกอร์หรือว่านักปรัชญาที่เป็นสายนี้นะครับมันกลับมาสู่ empirical turn นะครับซึ่ง curator เนี่ยผมกำลัง landing แล้วนะฮะมีบทบาทสำคัญนะครับในกิจนี้นะครับผมย้อนกลับไปงานผมเองแล้วกันนะครับก่อนที่จะจบลงก็คืองานของผมเนี่ยขาดคนประกอบพิธีกรรมสำคัญคือพระคือ curator นะฮะพระที่ให้กำเนิดหรือให้คลอดหรือว่าบอกผมว่างานยูนี่นะมันผ่านความบาปมาแล้วก็เรียกว่ารอดแล้วงานผมมันไม่ผ่านจุดนั้นมันไม่ผ่านพิธีกรรมแบบนั้นมันก็เลยแป๊กมันก็เลยเฟลเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วเขาที่ผมอ่านมา2 เล่มที่เขาเนกาทีฟกับดิจิตอลแต่เขาพยายามจะบอกทางออกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราไม่อยากจะเป็นแค่อัลกอริทึมหนึ่งเหมือนกับคอมพิวเตอร์เนี่ยเราควรจะเป็นนาร์เรเตอร์ซึ่งผมเห็นบทบาทของคิวเรเตอร์ในประเทศไทยแล้วในยุคหลังๆเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากกว่าศิลปินอีกเป็นคนที่เรียกว่าเป็นอาร์คิเทคในการออกแบบตั้งแต่ทางเดินเข้าไปต้นจนจบงานว่าจะต้องเป็นยังไงงานศิลปะแต่ละชิ้นถูก select มาโดยคิวเรเตอร์ซึ่งผมก็ขอจบการพรีเซนต์ของผมวันนี้นะครับโอ้น่าสนใจมากครับแล้วก็ต้องพูดได้เลยว่า 91 สไลด์นะครับที่อาจารย์คุณทีทำมากำลังเพลินเลยฮะผมคิดว่าน่าจะมีสัก100 นึงโอเคแต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผมคิดว่าถ้าจะให้สรุปประเด็นคร่าวๆก็คืออาจารย์คุณทีพยายามจะฉายภาพให้เห็นทั้งทางฝั่งของความเป็นผู้สนับสนุนนะครับกระบวนการหรือว่ากระแสนิยมความเป็นดิจิทัลเซชันคือความเป็นสภาวะการประมวลผลแบบดิจิทัลและการบันทึกแบบดิจิทัลเวลาเราพูดความเป็นดิจิทัลหรือดิจิทัลเซชันมันมีลักษณะอยู่แค่คำจำกัดความมันอาจจะสั้นๆง่ายๆคือรูปแบบของการบันทึกกับรูปแบบของการประมวลผลนะครับซึ่งไอ้สิ่งที่มันประมวลออกมามันก็จะผ่านไอ้แกดเจ็ตหรือว่าไอ้ข้าวของเครื่องใช้ที่เราเห็นหรือแม้กระทั่งเราจะเห็นจากจอ LED ก็ตามหรือเดี๋ยวก่อน Q&A ผมอาจจะมากระแสเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องของnon fungible token ซะหน่อยนึงเพราะว่าใครคือเจ้าของและเจ้าของนั่นคือศิลปินหรืออะไรที่มันไม่มีความเป็น authenticity หรืออะไรสักอย่างหรือผมคิดว่ากำลังสนุกในแง่ของการเข้าใจพฤติกรรมหรือปรากฏการณ์ของการเข้าถึงงานศิลปะซึ่งโอเคเมื่อกี้อาจารย์พูด 2-3 ประเด็นที่คิดว่าน่าสนใจในแง่ของความเป็นโลกดิจิทัลก็คือว่าเครื่องมือเป็นอุปกรณ์สำคัญที่จะทำให้คนมีเสรีภาพเข้าถึงเสรีภาพโดยไม่จำเป็นจะต้องเพิ่มพูนสะสมทักษะในขณะเดียวกันไอ้เสรีภาพในการแสดงออกทางภาพเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกเพศทุกวัยประสงค์และปรารถนาซึ่งไอ้นี่กลายเป็นสิ่งที่เราขัดไม่ได้
ทุกวันนี้ผมหอศิลป์ที่ผมทำงานอยู่ก็มีช่างภาพและนางแบบไม่ต่ำกว่าวันละ 4-5,000 คนนะครับแล้วก็ทุกอนูของหอศิลป์ก็เป็นพื้นที่ของเขาไอ้ความน่าสนใจที่ฝรั่งมังค่าหรือว่าชาวญี่ปุ่นหรือใครที่มาหอศิลป์จะรู้สึกว่าเป็นหอศิลป์ที่แรกที่มี engagement กับคนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ขั้นต่อไปคือเราจะทำยังไงในโลกดิจิทัลนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออันหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจของความคอนของอาจารย์ซึ่งคอนของอาจารย์ก็เป็นโปรในรูปแบบหนึ่งก็คือว่าอาจารย์พยายามจะยกตัวอย่างของฮานว่าไอ้การขาดการเย้ายวนการไม่สามารถได้สัมผัสถึงพื้นที่ถึงปรากฏการณ์เวลาแสงเสียงประสาทสัมผัสทุกอย่างมันทำให้โลกดิจิทัลมันขาดหายไปมันเป็นสิ่งที่โลกดิจิทัลขาดหายไปแต่โลกดิจิทัลอาจจะเป็นแชนแนลในการเปิดประตูเชื้อเชิญเข้ามาสู่แต่ไอ้ความน่าสนใจอันหนึ่งผมเคยคิดว่าจะมาทำงานศิลปะด้วยซ้ำผมพบว่าคนรุ่นใหม่หลายคนเวลาผมนี่เป็นนิสัยแปลกมากคือเวลาผมเปิดคอมพิวเตอร์หน้าจอวิดีโอเนี่ยผมจะต้องเปิดได้อัน2 อันไม่เกินนี้แต่ลูกศิษย์ผมหรือว่าคนรุ่นใหม่มันจะมี20 อันตัวเล็กๆๆๆๆๆแล้วก็จะมี YouTube มี Instagram มีทุกอย่างมีทุกอย่างบนโลกใบนี้ไอ้การปะทับกันของdigital information หรือ massive information มันกลายเป็นถ้าถามผมเมื่อกี้ผมอาจจะมีการแย้งหน่อยว่ามันกลายเป็นทักษะของคนรุ่นใหม่มันเป็นพฤติกรรมใหม่ของคนในการเปิดรับนึกออกว่า big data แล้วเราก็ชอบพูดเสมอว่าศิลปินมีความแยบยลหรือปรับตัวเก่งกับการเข้าถึง data หรือนำ data ต่างๆมาใช้นะครับซึ่งตั้งแต่ในอดีตเป็นต้นมายิ่งถ้าเรามองตั้งแต่หลังศตวรรษที่20เราพบว่าศิลปินเนื่องจากผมศึกษาไอ้เรื่องของการใช้เทคโนโลยีในงานศิลปะผมพบว่าศิลปินมีความรวดเร็วในการที่จะฉกดึงเอาเครื่องมือนวัตกรรมมาใช้แต่มันจะไปสุดทางแค่ไหนเนี่ยอย่างน้อยมันคือเป็นการมาร์กในเชิงประวัติศาสตร์แล้วพอถึงเวลาหนึ่งก็อาจจะผลักหรือใช้อย่างอื่นๆนะครับเป็นต้นผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยเพราะว่าแต่เยอะมากความน่าสนใจอีกประการหนึ่งในเชิงความหมายของ Neo-liberal ซึ่งพวกเราก็ทราบกันดีในเชิงเสรีนิยมความน่าสนใจคือศิลปะเท่ากับสินค้านี่อันนี้ต้องตีความ product ในความหมายของสินค้าว่าอาจารย์ตีความในศตวรรษที่21สินค้าในเชิงNeo-liberal กับสินค้าในความหมายของเขาเรียกอะไรครับความเป็น value ความเป็น cost เนี่ยมันอันเดียวกันไหมคือ product กับ product ที่มี value เนี่ยมันในเชิงคุณค่าในเชิงเศรษฐกิจมันอันเดียวกันหรือไม่แต่ผมอาจจะมองว่ามันคือคนละอันนะครับแต่ก็น่าจะพูดกันเป็นชั่วโมงฮะถ้าอย่างนี้มาถึงผมยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับแต่ผมเห็นด้วยอย่างหนึ่งเนื่องจากว่าในช่วงโควิดก็มีรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่งก็มาสัมภาษณ์ว่าเมื่อไหร่หอศิลป์จะทำ virtual reality แบบ virtual gallery อะไรเงี้ยแล้วก็มาสัมภาษณ์อะไรเงี้ยเราก็ต้องพูดตรงไปตรงมาว่ามันก็เป็นแค่น้ำจิ้มในการที่จะเรียกให้คน attend แต่เอาเข้าจริงคนที่กดเทอร์เซอร์แล้วก็เดินไปเดินมาลากใน Google Street หรือGoogle Art and Culture มันบางทีมันก็ขาดไอ้ความ attend ในสิ่งที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็โอเคผมขอไปผมจะเริ่มบรรยายเองแล้วฉะนั้น ผมคิดว่าเราอาจจะมานั่ง Q&A กันบนพื้นฐานของความหมายของอะไรล่ะที่มันจะดึงดูดหรือดึงให้คนกับในโลกดิจิทัลเนี่ยมันกลับเข้าไปสู่ตัวงานที่เป็นฟิสิกส์ในเชิงกายภาพแล้วก็ลำดับต่อมาก็คือว่าแล้วเอาเข้าจริงแล้วดิจิทัลโดยตัวมันเองเนี่ยหรือ identity ตัวมันเองมันมีโอกาสที่จะทำอะไรได้มากกว่าแค่เราคิดว่ามันจะต้องเป็นตัวเชื้อเชิญเฉยๆหรือไม่เพราะว่าถ้าเราเรียน New Media Art นี่อันนี้จบเลยนะใช่ถูกไหมฮะโอเคก็ยังมีเรื่องที่ดีเบตได้อยู่พอสมควรครับท่านต่อไปครับคุณภูเป้คุณศศักดิ์พินนะครับก็อย่างที่เรียนว่าเป็นทั้งนักแสดงแล้วก็ตอนนี้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์เป็น Artistic Director นะครับของ ByPam โอเคครับอย่าเยอะแบบเมื่อกี้ใจเย็นก็น่าสนใจตัวที่ต่อเนื่องเพราะว่าในวงศิลปะการแสดงก็มีการพูดถึง
ริงๆศิลปะการแสดงเป็นสายเทเตอร์นะคะเทเตอร์เนี่ยจริงๆมันมีความศักดิ์สิทธิ์หรือวิธีการตั้งแต่สมัยที่แบบเราเป็นนักแสดงเข้าไปซ้อมมันพูดไปถึงขั้นที่ว่าในโรงละครคือที่รวมสปิริตวิญญาณแบบวิญญาณของตัวละครที่มันมาโยนอะไรเงี้ยจริงๆมันเป็นเซนส์เดิมของเรื่องนี้อยู่สูงแล้วพอมันจะต้องกลายไปเป็นดิจิทัลเนี่ยมันก็เป็นโจทย์ใหญ่มาก10 ปีเลยนะคะเดี๋ยวเป้ขออนุญาตทวนใบแพมสักนิดนึงว่าสิ่งที่ทำอยู่คืออะไรนะคะจะได้พอมองเห็นบริบทว่าเป้พูดจากมุมมองแบบไหนนะคะด้วยการทำงานของใบแพมเนี่ยชื่อเต็มของมันคือ Bangkok International Performing Arts Meeting นะคะก็คือว่าเราเป็นแพลตฟอร์มคล้ายๆเป็นรูปแบบการประชุมที่เรานำศิลปะการศิลปินแล้วก็คนทำงานในชุมชนศิลปะการแสดงมารวมกันเป็นการประชุม5 วันที่มีทั้งการแสดงมีทั้งการประชุมการสัมมนาอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองของเป้จะเป็นมุมมองของคนทำงานเป็นหลักอันเมื่อกี้เหมือนของท่านแรกจะเป็นมุมมองเชิงพฤติกรรมผู้เสพศิลปะอันนี้เราจะเป็นมุมมองของผู้สร้างงานศิลปะการแสดงว่าเมื่อมันต้องกลายเป็นดิจิทัลที่พูดว่าต้องกลายเป็นดิจิทัลเพราะว่าศิลปะการแสดงเนี่ยเป้คิดว่ามันถูกนิยามด้วยตัวเองตั้งแต่แรกแล้วว่ายังไงมันก็ต้องสดยังไงมันก็ต้องอยู่ในพื้นที่อันนี้มันเป็นเรียกว่าเป็นนิยามติดตัวของศิลปะการแสดงเพราะฉะนั้นทันทีที่ความดิจิทัลมาถึงอ่ะมันไม่ใช่แค่คำถามว่าเราจะทำด้วยเครื่องมืออะไรแต่มันเป็นคำถามไปถึงว่านิยามของศิลปะการแสดงถ้าเรากลายเป็นดิจิทัลเราออนไลน์มันยังเรียกว่าศิลปะการแสดงหรือศิลปะการแสดงสดได้อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นแค่ว่าโจทย์แรกเลยเนี่ยเพราะด้วยนิยามที่บอกเนี่ยค่ะการย้ายขึ้นสู่ดิจิทัลของศิลปะการแสดงเนี่ยเกิดขึ้นอย่างชัดแล้วก็เรียกว่าระเบิดตอนที่วิกฤตโควิดมาถึงนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขึ้นดิจิทัลยกเว้นศิลปินบางคนอยากทดลองแต่ว่ามันไม่เกิดการระเบิดย้ายขึ้นไปบนออนไลน์แต่พอโควิดมาถึงปุ๊บแน่นอนว่าพอโรงละครปิดทุกคนที่ยังเป็นศิลปินที่อยากทำงานอยู่ก็เฟ้นหาว่าแล้วเราจะทำงานต่อได้อย่างไรถ้าสถานที่ที่เราทำงานปกตินั้นถูกปิดและไม่ถูกอนุญาตให้ใช้ทั้งหมดนะคะมันก็มาถึงคำถามใหญ่ที่ define ศิลปะการแสดงก็คือความไลฟ์ความสดนะคะที่เป้ตั้งหัวข้อว่าเป็น the live element ความสดมันมาจากไหนเนาะความสดมันคือการใช้เวลาแล้วก็พื้นที่ร่วมกันระหว่างศิลปินผู้แสดงแล้วก็ผู้ชมอยู่ในสเปซเดียวกันหายใจร่วมกันนะคะทีนี้พอเราจะเอา performing arts ขึ้นแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยมันก็ต้องดูว่าแล้วไอ้ตัวนิยามที่ทำให้ศิลปะการแสดงเป็นศิลปะการแสดงคือความสดหรือ the live element เนี่ยเราจะรักษาองค์ประกอบเนี้ยในดิจิทัลแพลตฟอร์มได้ยังไงบ้างนะคะซึ่งภาพรวมเนี่ยจริงๆก็คือศิลปินยังคงมามุมมาหากันอยู่ว่างั้นก็ได้คือทุกคนไม่รู้สึกว่าทุกคนลองมาเยอะมากยังคงมีการทดลองอย่างต่อเนื่องแต่ว่ามันก็ยังยากที่จะชี้ชัดว่าอะไรเป็นวิธีที่ดีที่สุดมีประสิทธิภาพที่สุดในการย้ายศิลปะการแสดงสดขึ้นแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะอันนี้ก็จะขอยกตัวอย่างบางงานที่ได้มีการทดลองยังไงดีปรับเปลี่ยนองค์ประกอบต่างๆในศิลปะการแสดงเพื่อให้มันเหมาะกับแพลตฟอร์มดิจิทัลนะคะอันนี้เป็นงานศิลปินไทยขออภัยที่ไม่ได้ยกวิดีโอมาให้ดูเพราะคิดว่าถ้าเปิดวิดีโอให้ดูทุกอันน่าจะยาวเกินไปก็เลยถ้าใครสนใจอาจจะเอาชื่อไปลองเซิร์ชต่อได้นะคะอันนี้เนี่ยชื่อโปรดักชันเพลงนี้พ่อเคยร้องนะคะโดยคุณวิชยาอัตมากลุ่ม Forward Theater นะคะอันนี้เนี่ยเพื่อการสตรีมออนไลน์ก็จะอัดเหมือนเป็นเหมือนถ่ายหนังจริงๆแล้วนะคะแต่ว่าศิลปินก็พยายามคิดว่าจะทำยังไงให้มันยังมีความสดบางอย่างก็เลยเลือกช้อยที่เป็นลองเทคนะคะก็คือถ่ายเทคเดียวทั้งเรื่องราวกับว่าคนดูถ้าดูด้วยกันเนี่ยก็คือใช้เวลาจริงร่วมกันกับนักแสดงไปด้วยเลยนะคะก็คือเลือกใช้ลองเทคเป็นหลักค่ะแล้วก็มีการแสดงที่ใช้ประโยชน์จากซูมช่วงโควิดล็อกดาวน์เนี่ยทุกคนคุ้นซูมมากทุกคนเก่งซูมกันสุดๆนะคะก็จะมีศิลปินที่หยิบยืมเครื่องมือที่เขาใกล้ตัวที่สุดก็คือซูมเนี่ยมาใช้นะคะอย่างมีการแสดงจากกลุ่มนักแสดงไทยเหมือนกันชื่อล้านฤดีอันนี้มาดัดแปลงมาจากฟรีแบ็กบางคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องฟรีแบ็กซึ่งดังมากอยู่แล้วนะคะอย่างล้านฤดีเนี่ยก็คือมันเป็นบทโมโนโลกบทโซโล่อยู่แล้วแล้วเขาก็ปรับโดยการให้คนดูคนที่ซื้อตั๋วเข้ามาเนี่ยก็คือเข้าซูมมีตติ้งด้วยกันแล้วนักแสดงก็เหมือนเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังผ่านซูมอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่ถ้าเราไม่เห็นคนอื่นในซูมเราก็จะรู้สึกว่านักแสดงคุยกับเราโดยตรงเป็นเรื่องที่เขาเล่าให้ฟังโดยแบบส่วนตัวกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งที่เขียนนี้แต่ไม่ได้ขึ้นรูปคือตัดต่อเวลาออนไลน์เทเตอร์อันนี้ผู้เขียนบทเขาก็ใช้วิธีว่า
เขียนให้ตัวละคร2ตัวเนี่ยคุยงานกันผ่านซูมไปเลยแล้วคนดูก็คือ witness จาก Facebook Live ที่เราเห็น2คนที่เขาทำงานด้วยกันผ่านซูมเนี่ยแล้วเราก็ดูบทสนทนาที่มันเกิดขึ้นไปก่อนมีซีรีส์ของศิลปินไทยเช่นเดียวกันนะคะชื่อว่าซีรีส์ In Own Space อันนี้ก็พยายามสร้างเงื่อนไขการทำงานที่ต้องแข่งกับเวลาจริงก็เป็นการตีความสดอีกแบบหนึ่งมันเกิดขึ้นจากการให้โจทย์ของจะเรียกว่าคิวเรเตอร์ก็ได้คือผู้คิดค้นกิจกรรมนี้นะคะก็คือให้โจทย์ศิลปิน15คนกลุ่มแรกนะคะโดยที่ศิลปินคนแรกทำงานมาชิ้นหนึ่งก่อนสมมุติฉายวันนี้ตอนทุ่มหนึ่งศิลปินคนที่2เนี่ยจะต้องรอดูงานตอนทุ่มหนึ่งแล้วก็หยิบเอลิเมนต์บางอย่างของศิลปินคนนี้ไปสร้างงานต่อเป็นแบบลูกโซ่ไปแบบนี้นะคะเพื่อให้มันคีปความสดอยู่ในซีรีส์การทำงานนี้แล้วสุดท้ายคนที่ทำโปรเจกต์เนี่ยก็เอามาต่อกันเป็นการแสดงชิ้นใหญ่ของตรงนะคะของต่างประเทศก็มีการทดลองจริงๆไม่ใช่แค่การแสดงแต่ว่าทั้งเฟสติวัลเนี่ยยกขึ้นไปสู่ออนไลน์อันนี้ก็มีเกิดขึ้นเยอะมากนะคะแล้วก็มีการใช้วิธีเช่นตั้งพร้อมคำถามหรือ instruction จริงๆแปลว่ามันเทียบได้กับว่าเวลาเราไปดูการแสดงแล้วมันจะมีโปรเจคเตอร์ขึ้นข้อความแล้วถามอันนี้อยากให้คนดูคิดอันนี้เนี่ยค่ะก็คือใช้วิธีเดียวกันแต่ว่ายกขึ้นไปออนไลน์เพื่อให้มันยังเกิด engagement สดระหว่างที่คนดูแม้ว่าสิ่งที่ดูจะเป็นวิดีโอก็ตามนะคะการแสดงที่มีใช้วิธีนี้ชื่อเช่น The Empty Space อันนี้เป็นงานในเทศกาลเมลเบิร์นฟรินช์ปีที่ผ่านมาใน2020ค่ะอันต่อไปอันนี้หารูปมาไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันหายไปพร้อมกับการแสดงนะคะก็คือมีคนทำการแสดงใน Telegram นะคะก็แทนที่จะเป็นฟังคนพูดก็คือเราเหมือนคล้ายๆซูมค่ะคือเราเข้าไป observe conversation ที่มันเกิดขึ้นจริงใน Telegram แล้วเรื่องราวมันก็ถูกเปิดเผยไปเรื่อยๆระหว่างที่เรานั่งอ่านบทสนทนาใน Telegram คิดว่าคล้ายๆอะไรนะจ๊อกหรืออะไรเงี้ยค่ะที่มันมีแบบว่าสิ่งที่คนตามอยู่แล้วที่ไม่ค่อยทันเท่าไหร่แต่ว่าจะมีรุ่นใหม่ที่เขาตามสิ่งเหล่านี้เหมือนการตามอ่านแชทคนอะไรเงี้ยค่ะแต่คือการก็เป็นแชทสดเป็นต้นนะคะคือศิลปินก็คิดกันหัวแตกว่าทำยังไงได้บ้างนะคะอะไรมากับดิจิทัลนะคะได้คิดว่ามันก็นอกจากเมื่อกี้ที่เราเห็นวิธีการพยายามที่จะสร้างงานใหม่ๆด้วยวิธีใหม่ๆแต่ยังรักษาความสดความเป็นศิลปะการแสดงไว้อยู่เนี่ยอีกอย่างนึงที่มันมาด้วยแน่ๆเลยก็คือการแสดงใดๆก็ตามที่ผสม Visual Technology เนี่ยที่ปกติอาจจะทำได้ยากหน่อยถ้ามันเป็นการแสดงสดเนี่ยนะคะทำได้ง่ายขึ้นทำได้เลยในรูปแบบการแสดงออนไลน์นะคะมีงานชื่อ I.O. นะคะในเทศกาล T-Ban Fringe 2021 ต้นปีนี้เองของที่ญี่ปุ่นนะคะก็เป็นงานแดนซ์ที่พอเป็นแดนซ์ที่ออนไลน์ปุ๊บเนี่ยพวกไลฟ์แมปปิ้งทั้งหลายนะคะศิลปินเขาจะมีอย่างว่าโยนลูกบอลแล้วเขาก็แมปอะไรเนี่ยเส้นของแสงอะไรอย่างเงี้ยกับลูกบอลแล้วก็มูฟเมนต์ของมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนดูเห็นที่บ้านก็คือเห็นทั้งตัวนักแสดงแล้วก็ไอตัวเอฟเฟกต์ที่มันออกมาด้วยซึ่งใกล้คิดว่ามันน่าจะ execute ได้ยากกว่าเยอะเลยถ้าเป็น physical performance เป็นต้นแต่เรารู้สึกว่าสิ่งนี้ศิลปินก็ใช้ประโยชน์ได้ทันทีนะคะหรือว่ากระทั่งใช้ประโยชน์จากมุมกล้องว่าถ่ายจากช่องนี้แล้วเห็นแค่นี้แล้วอีกข้างนึงของช่องสามารถมีอีกแบบหนึ่งได้นะคะก็เป็นการใช้ประโยชน์จากเครื่องมือออนไลน์นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มากับการขึ้นดิจิทัลก็คือการcollaborate ระหว่างชาติเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายและรวดเร็วมากๆก็คือมันไม่ต้องคิดมากต่อไปแล้วเรื่องทรัพยากรหรือการติดต่อที่มันจะต้องใช้เวลาใช้การเดินทางมีวีซ่ามีการพูดคุยอะไรมากมายพอคิดว่าขึ้นไปอยู่ดิจิทัลแพลตฟอร์มปุ๊บมันก็เกิดการทำงานร่วมกันข้ามชาติได้อย่างง่ายมากเราก็จะเห็นการแสดงที่มีการแสดงที่คนดูสามารถมานั่งในโรงจริงมีนักแสดงอยู่ตรงนี้แล้วก็มีนักแสดงอีกประเทศนึงอยู่บนจอข้างหลังเต้นด้วยกันพูดคุยกันหรือว่าเล่นละครกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะคิดว่าสิ่งสำคัญที่ศิลปินกำลังงมอยู่ ศิลปินการแสดงของเรากำลังแบบพยายามหาทางอยู่ก็คือเรื่องของเครื่องมือค่ะเพราะว่าปกติเครื่องมือของศิลปะการแสดงสดเนี่ยมันก็คือมันคือนักแสดงเนาะสกิลในการแสดงสกิลในการจัดแสงจัดไฟจัดฉากเอฟเฟกต์เพื่อความสดเพื่อตรงนั้นเป็นหลักทีนี้พอมันขึ้นดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าเครื่องมือมันเป็นเครื่องมือของศิลปะสาขาภาพยนตร์ซะมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นบางทีศิลปินก็ต้องยอมรับว่าเรากำลังทำงานกับเครื่องมือใหม่ที่จริงๆแล้วเราไม่คุ้นเคยเลยแล้วเราก็ไม่รู้จักมันเป็นอย่างดีสักเท่าไหร่ด้วยว่าเราจะเรียกว่ายังไงดี optimize กล้องให้มันได้ผลตามที่เราอยากได้ยังไงก็เลยรู้สึกว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ศิลปินก็ยังต้องการ
ความคล่องแคล่วเชี่ยวชาญในเครื่องมือใหม่อันนี้อยู่ซึ่งไม่ใช่เครื่องมือของสายศิลปะการแสดงมาก่อนนะคะอย่างที่บอกไปแล้วเป็นเรื่องความถนัดในเครื่องมือดิจิตอลที่ศิลปินยังคงหาอยู่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นคิดว่าเป็นอุปสรรคแล้วก็เป็นเรื่องที่หลายคนต้องคิดคล้ายๆแบบเมื่อกี้เหมือนกันก็คือว่าเรื่องของซูมฟาทีเรื่องของแบบเราจะนั่งดูทุกอย่างในซูมหรอเราจะนั่งดูโชว์ในซูมทุกวันได้ไหมเราจะเข้าเฟสติวัลที่เราเคยสนุกกับการไปเทศกาลเราจะมาดูเทศกาลทุกวันโดยการนั่งดูจอคอมพิวเตอร์ตั้งแต่เช้ายันเย็นดูโชว์ไป5เรื่องแต่ทั้งหมดมันคือผ่านคอมพิวเตอร์มันใช่ไหมมันยังเป็นประสบการณ์ที่เราอยากจะให้คนดูได้แล้วเราอยากจะสร้างประสบการณ์นี้ให้คนดูหรือเปล่านะคะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือว่าไอ้ความเป็นดิจิตอลเนี่ยมันจะมาเสริมศิลปะการแสดงหรือมันจะมาทดแทนศิลปะการแสดงสดอันนี้คิดว่าเป็นคำถามที่เริ่มเห็นชัดแล้วว่ามันกำลังจะแตกออกเป็นสองอันใหญ่ๆก็คือว่าคิดว่าศิลปะการแสดงสดเนี่ยเมื่อไหร่ที่โรงละครศิลปินกับคนดูเข้าโรงละครทันทีทุกคนก็จะลืมซูมลืมอะไรไปเพราะว่าจริงๆคนอยากมารวมตัวกันในสถานที่คนอยากมีริชวลคนอยากมารู้สึกถึงอากาศอันนี้ร่วมกันนะคะแต่ว่าดิจิตอลพอมันมาแล้วมันไม่ไปยังไงคนที่รู้สึกว่ามีออปชันของการดิจิตอลเนี่ยแล้วเขาไม่อยากออกจากบ้านจริงๆเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ยังรู้สึกว่ามันยังทำได้ก็ถ้าฉันไม่อยากออกจากบ้านฉันก็ควรจะมีช้อยเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วที่ศิลปินจะทำงานโดยไม่นึกถึงคนดูดิจิตอลอีกเลยเป็นต้นนะคะเป๊ก็เลยคิดว่าณวันนี้เลยคำถามเนี่ยก็ยังเป็นว่าทำยังไงให้ศิลปะการแสดงยังคงเป็นศิลปะการแสดงอยู่แม้ว่าจะย้ายขึ้นไปเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วก็ตามค่ะประมาณก็น่าสนใจจริงๆแล้วได้เลยจำไม่ผิดตอนที่เรามีคุยกันครั้งแรกเหมือนกับเราเปิดโอกาสที่จะให้ศิลปินโดยเฉพาะสายการแสดงมาใช้พื้นที่ของหอศิลป์แล้วก็เขาเรียกกันว่าแคสไปก็ประหนึ่งเหมือนว่าจะพอทดแทนบรรเทาความรู้สึกที่มันมีดิสแตนระหว่างผู้ชมแล้วก็ผู้ที่อยากต้องการดูแล้วก็จริงแล้วมันก็เป็นคำถามใหญ่ให้กับตัวนักแสดงนะครับว่าไอ้แก๊ประหว่างการมีผู้ชมกับการไม่มีผู้ชมมันสร้างผลกระทบหรือว่ามันทำให้งานแสดงมีคุณภาพน้อยลงหรือไม่ไอ้การเพลินมีนักแสดงเคยพูดกับผมพอไม่มีคนดูเขาบอกไม่มีคนส่งแรงไปสู่ผู้แสดงอันนี้เพลินผมทำสายศิลปะนี่ผมไม่เคยมีผู้ดูมาส่งแรงให้ผมก็ตั้งแต่นะครับก็ผมคิดว่าความต้องการของแต่ละการสื่อสารในรูปแบบของศิลปวัฒนธรรมเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์ที่มันจะแอคควายหรือว่าต้องการปฏิสัมพันธ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับโอเคก็ประหนึ่งว่างานแสดงที่เป็นไลฟ์เพอร์ฟอร์แมนซ์คือเป็น performing art ในอนาคตเนี่ยก็คงจะเหมือนที่คุณปูเป้ว่าก็จะต้องปรับตัวเข้าไปสู่ความน่าสนใจคือไม่ได้ปฏิเสธแต่กำลังจะบอกว่าการปรับตัวเข้าไปสู่ผู้ชมผ่านสื่อที่เป็นดิจิทัลมากขึ้นนะครับแล้วก็อยู่ๆพอผมนึกเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วทำให้ผมนึกถึงปีเตอร์ไวเบิลที่เป็น CEO ของ CKM นะครับไอ้คุณ New Media Art ของเยอรมันโอเคก็พูดถึงว่าไอ้โลกที่เป็นดิจิทัลหรือโลกสร้างไอ้สิ่งเสมือนจริงมันทำให้ทุกคนมีโอกาสที่จะสื่อสารได้มากขึ้นและเช่นเดียวกันกับเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดถึงของ democracy of image มันคือจากโฮมวิดีโอที่อยู่ที่บ้านเมื่อมันอัปโหลดขึ้น YouTube แปลว่ามันกำลังสื่อสารสู่สาธารณะทุกคนกำลังมันใช้คำว่า inter communication เมื่อกี้ที่คำคีย์เวิร์ดใหญ่ๆของอาจารย์คือ communication without community without communication แต่มันกลายเป็นไฮบริดและในขณะเดียวกันก็คิดว่าน่าสนใจในเรื่องของสื่อการแสดงนะครับโอเคผมคิดว่าไอ้การปรับตัวนี้จากโควิดอาจจะเป็นนวัตกรรมหรือวิธีการสื่อสารใหม่ๆซึ่งก็เห็นจากตัวอย่างที่คุณปูเป้เอามาให้ดูว่ามันก็แสดงงานเขาเรียกอะไรทำการแสดงผ่านซูมถึงแม้ซูมบ้านเราจะติดขัดบ้างแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้คนที่อยู่ปลายสายนี่
ยังดูอยู่เลยว่ามันค้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เรากำลังทำความคุ้นเคยกับเครื่องมือในลักษณะที่มันเป็น intensive cost หน่อยก็คือว่าเพราะมันมีแฟกต์หรือมีปัจจัยเร่งของโควิดจึงทำให้เราต้องเข้าใจถึงการใช้เครื่องมือนะครับที่เราจะเห็นพบข้อดีความน่าสนใจคือมันเป็น non visa non visa แบบ allowance ก็คือเหมือนกับบนโลกใบนี้เราเป็น world citizen ฉะนั้นคุณสามารถที่จะ access เจอใครก็ได้ในเวลา real time ซึ่งอันนี้คือปรัชญาของเทคโนโลยีที่กำลังพูดถึงว่ามัน timeless มันกลับไปสู่เหมือนเมื่อกี้ที่พูดถึงของเดรดาหรือเดลเลสว่าเวลามันถูกสลายไปหมดจากการเข้าถึงของเทคโนโลยีการมาถึงของเทคโนโลยีในขณะที่เรากำลังดู CNN อยู่ที่นิวยอร์ก7 โมงเช้าแต่อัฟกานิสถานกำลังระเบิดบุ้มหรือแอนตี้เอเชียนถูกตีกันอยู่ที่อีกสักที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ในขณะที่เรากำลังปรุงอาหารเช้าให้ลูกที่จะไปหรือกำลังจะไปอะไรโอเคสนุกมากครับผมคิดว่านักแสดงอาจจะมีทริคหรือมีวิธีการแบบใหม่ในการที่จะใช้เครื่องมือเหล่านี้ในการสื่อสารนะครับโอเคขอบคุณมากครับยังเหลือท่านสุดท้ายซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันนะครับก็คืออาจารย์แชมป์วิภาคนะครับก็ขอเชิญแชมป์ครับครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับก็ขอบคุณฟ้าใหม่แล้วก็อาจารย์อินด้วยที่เชิญมานะฮะแล้วก็ขอบคุณวิทยากรทุกท่านมันเหมือนกับช่วยปูให้ผมนิดนึงก็วันนี้ผมทำหน้าที่เป็นพระเนอะเหมือนที่อาจารย์คุณทีบอกก็คือว่าผมเอาประสบการณ์การทำงานมากกว่าของการทำงานกับศิลปินร่วมสมัยนะครับก็มันมีหลายๆส่วนที่ตัวเราเองยังไม่ค่อยชัวร์ที่บอกว่าไม่ค่อยชัวร์เพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมากพันธลักษณ์เองนะครับหรือว่าตัวนักทฤษฎีเองเนี่ยเวลาทำงานกับสิ่งเหล่านี้มันแทบจะเปลี่ยนทุกอาทิตย์2 อาทิตย์เลยมันจะมีอะไรใหม่เข้ามาตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้แต่ตัวศิลปินเองมันก็มีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูงเนาะเพราะว่าถ้าใครทำงานร่วมสมัยการที่จะร่วมสมัยเนี่ยหลายๆส่วนมันอยู่กับว่าคุณมีพัฒนาการไปถึงสิ่งที่มันอยู่กับคุณมากแค่ไหนนะครับแล้วก็นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอาจจะใช้เวลาไม่เยอะแล้วมันจะเป็นการข้อสังเกตนะฮะส่วนใหญ่เป็นข้อสังเกตนะครับถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้นประมาณปี2 ปีนี่เองแหละนะครับ3 ปีอย่างมากนะฮะแล้วก็เป็นข้อสังเกตที่จะมีประเด็นที่มันอยู่รวมกัน3 ประเด็นนะครับก็คืออันแรกก็คือว่าจะพูดถึงการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในฐานะที่มันเป็นสื่อของการผลิตผลงานศิลปะนะฮะ art production นะครับส่วนที่2ก็คือใช้ดิจิทัลนะฮะในฐานะที่มันเป็นฐานะของฐานความคิดเมื่อกี้อาจารย์ก้องแหลมๆมาหน่อยหนึ่งเรื่องของว่าเด็กปัจจุบันเนี่ยเขามีการเปิดแท็บใน Chrome นะในพวกเบราว์เซอร์เยอะๆมากเลยอะไรเงี้ยผมว่าสำหรับผมแล้วมันเป็นฐานวิธีการคิดที่มันเป็นวิธีการแบบดิจิทัลแหละนะฮะเป็นวิธีคิดแบบดิจิทัลแหละนะครับแล้วก็สิ่งต่อมานะฮะที่เป็นคล้ายๆกับอาจจะทิ้งไว้ให้คุยกันเพราะว่าผมคิดว่าเราค่อนข้างจะดำเนินการนะฮะเรายังขาดแคลนอยู่เยอะเราดำเนินการช้าทั้งในเชิงทฤษฎีทั้งในเชิงความคิดทั้งในเชิงปฏิบัตินะฮะไม่มีอุปสรรคอะไรบ้างนะครับก็ประมาณนั้นอันนี้คือสิ่งที่คิดว่าจะมาพูดในวันนี้นะครับก็สไลด์แรกนะครับก็พอดีมันมีหน้าผมบังอยู่บางทีนะเพราะฉะนั้นบางทีผมจะพยายามหายไปแล้วขอบคุณมากครับก็ ส่วนใหญ่ผมจะมีตัว title ให้นะฮะก็จะได้ดูว่าสามารถไปแบบว่าเซิร์ชต่อกันเองได้นะครับว่างานเหล่านี้เป็นอะไรนะฮะก็สำหรับครั้งแรกนะฮะสไลด์แรกก็คือว่าต้องบอกนิดนึงเมื่อกี้มีการพูดถึงนะฮะความพัฒนาการนะฮะของเทคโนโลยีพัฒนาการสำคัญอันหนึ่งที่มันเกิดขึ้นที่จริงมันเกิดขึ้นในช่วงประมาณปลายปีคริสตศตวรรษที่1980นะฮะการเข้ามาของสิ่งที่เรียกว่า information technology นะฮะในนั้นมันรวมถึงดิจิทัลด้วยนะครับในนั้นมันรวมถึงการเปลี่ยนผ่านของสื่อโดยเฉพาะยิ่งตัวหนึ่งที่ความเปลี่ยนผ่านในลักษณะที่ว่าจากอนาล็อกเนาะอนาล็อกมาที่ดิจิทัลนะครับแล้วก็ในช่วงทศวรรษที่90เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดิจิทัลมันร่ำรวยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับปัจจุบันเราเห็นงานที่
ต้องบอกว่างานว้าวเลยนะครับของที่เข้าถึงผู้คนมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งงาน Visual Art นะฮะส่วนหนึ่งก็คืองานที่ใช้การทำงานในลักษณะของเป็นอันแรกคือเป็นแบบว่าเป็นmapping นะฮะเป็นแบบว่าการ projection mapping นะครับก็คือว่าแล้วก็มันมีเทคโนโลยีในการใช้เครื่องกระจายแสงที่มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับในนั้นมันหมายความว่ามีเทคโนโลยีของการทำไฟล์ดิจิทัลที่มันดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับถามว่ามีอะไรบ้างที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมเอามาให้ดูประมาณนิดๆหน่อยๆหลายๆประเด็นแรกก็คือว่ามันมีความสามารถที่จะไปได้ทุกที่มากกว่าระบบอนาล็อกเสียอีกนะครับเมื่อก่อนเรามีระบบอนาล็อกเราต้อง copy เป็นฟิล์ม 16 มม. ใช่ไหมฮะแล้วก็ส่ง copy ไปตามประเทศต่างๆอันนี้คือก่อนการเข้ามาของดิจิทัลนะครับณปัจจุบันไฟล์ของไฟล์หนังไฟล์วิดีโอศิลปะ4 กิกส่งแป๊บเดียวนะครับความสามารถที่จะไปได้ทุกที่นะฮะยังไม่ทุกที่เท่าไหร่นะครับมันขึ้นอยู่กับสปีดความเร็วของงานเหมือนกันนะฮะอันที่2คือน่าสนใจคือความไม่มีต้นฉบับนะครับความไม่มีต้นฉบับนะฮะในอดีตเนี่ยอย่างในกรณีของอนาล็อกมันยังมีสิ่งที่เรียกว่าต้นฉบับอยู่แม้เราบอกว่ามันไม่มีนะฮะตัวอย่างเช่นฟิล์มแรกและต้นฉบับเนี่ยมันถูกผลิตซ้ำเชิงกลได้เรื่อยๆนะครับเชิงเทคโนโลยีได้เรื่อยๆนะฮะปัจจุบันนะครับต้นฉบับกับการ copy แล้วก็ paste มันอันเดียวกันนะเพราะฉะนั้นความเป็นต้นฉบับเนี่ยมันหายไปเนอะอันนี้คืออะไรที่จำเป็นจะต้องเข้าใจนะครับในการทำงานกับตัวความเป็นดิจิทัลนะฮะทีนี้นะครับตัวเทคโนโลยีในฐานะที่เป็นมีเดียมเนี่ยมันเลยมีความสำคัญนะครับก็จะมีส่วนหนึ่งที่คนที่จะใช้ไอ้ความเป็นมีเดียมตัวนี้นะฮะให้เป็นประโยชน์โดยเฉพาะยิ่งศิลปินวิชวลอาร์ตนะครับทีนี้ผมอยากจะให้มาดูนะครับวิธีคิดอีกวิธีหนึ่งนะฮะเมื่อกี้คือทีมแบบศิลปินญี่ปุ่นนะครับแต่ผมอยากให้มาดูวิธีคิดอีกวิธีหนึ่งนะครับตอนปี2008นะครับผมทำงานกับศิลปินท่านหนึ่งชื่ออารามบาโทนะครับอารามเนี่ยนะครับเป็นศิลปินจากเยอรมันนะฮะแล้วก็ทำงานที่ Thailand Biennale ตอน edition แรกที่กระบี่งานที่อารามส่งมาให้เรานะฮะเป็น proposal ที่ชื่อว่า The Perfect Beach The Perfect Beach เป็น performance ก็คือเป็นศิลปะคล้ายๆกับศิลปะการแสดงสดเหมือนกันนะครับแล้วก็สิ่งที่ทำมาก็คือว่าตัวศิลปินเนี่ยไปเซิร์ชคำว่า beach ใน Google นะฮะความว่าหาดใน Google เลยเสร็จแล้วมันก็เจอหาดที่เป็นหาด HD หาดที่มันเป็นหาด wallpaper นะฮะที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับเสร็จแล้วเขาก็เอามาว่าโอเคถ้างั้นเขาขออนุญาตปริ้นมานะครับปริ้นใบใหญ่มาเลยเสร็จแล้วก็เอามาทำเป็น performance ทุกๆวันเนี่ยมันจะมีคนที่อยู่ในหาดนี่แหละมาแห่ไอ้ภาพนี้ไปให้คนถ่ายเป็นลักษณะเหมือนให้คนถ่ายเซลฟี่นะครับทีนี้มันน่าสนใจเพราะว่าในแง่นั้นเนี่ยถามว่ามันเป็นดิจิทัลอาร์ตไหมคำถามแรกคือมันเป็นดิจิทัลอาร์ตไหมเวลาคุยถึงงานชิ้นนี้เฮ้ยผมว่ามันเป็นดิจิทัลอาร์ตแต่มันเป็นดิจิทัลอาร์ตในแง่ไหนนะครับความเป็นดิจิทัลอาร์ตของมันเนี่ยมันเป็นดิจิทัลอาร์ตในเชิงความคิด conceptually digital เนาะคือในเชิงความคิดแล้วมันเป็นงานดิจิทัลอาร์ตมันพยายามที่จะดึงเอาความเป็นดิจิทัลดึงเอาโลกที่มันเป็นโลกเสมือนจริงโลกที่มันอยู่ในคอมพิวเตอร์โลกที่มันอยู่ใน space อีกแบบหนึ่งที่เรียกว่า cyber space ออกมาเพื่อเปรียบเทียบเคียงกับโลกปัจจุบันนะฮะและสิ่งที่เห็นก็คือว่ามันเป็นตลกร้ายเหมือนกันเท่ากับว่ามันเป็นแบบว่าเฮ้ยโลกปัจจุบันมันไม่ได้ perfect beach ใช่ป่ะมันก็จะมีทั้งขยะมีทั้งอะไรมีทั้งนักท่องเที่ยวที่เราไม่อยากเห็นมีทั้งคนที่เราไม่อยากเห็นมีทั้งเรือที่มันผ่านเราไปแล้วเรารู้สึกว่าหงุดหงิดเราอยากจะนั่งอยู่เฉยๆในหาดที่เงียบๆเพราะคนมันเยอะไปหมดในแง่นี้มันหมายความว่าที่จริงแล้วไอ้ความเป็นดิจิทัลโลกดิจิทัลเนี่ยมันทำให้เกิดโลกเสมือนจริงอีกโลกนึงนะฮะที่เราทำงานกับมันได้นะฮะแล้วก็เราไม่ต้องจำเป็นต้องทำงานผ่านเทคโนโลยีสูงเนาะมันเป็นงานชิ้นหนึ่งที่มันเปิดโอกาสให้ผมรู้ว่าเฮ้ยความเป็นดิจิทัลมันไม่ต้องสูงส่งมันไม่ต้องแพงมันไม่ต้องรวยก็ได้มันอยู่ที่วิธีคิดเช่นกันนะครับอันนี้คืองานชิ้นหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นผมทำงานที่ได้มีโอกาสไปทำงานที่สิงคโปร์เบียนนาเล่นี้ผมจะไปเร็วๆนิดนึงนะครับก็ข้อดีอันหนึ่งก็คือว่าเราอยู่ในทีมพันธลักษณ์หลายคนแล้วก็เรามีสิทธิ์ได้เจอเพื่อนๆนะฮะที่เป็นพันธลักษณ์ที่ทำงานร่วมกับศิลปินต่างชาติอื่นๆแล้วเราก็พบว่านะครับความเป็นดิจิทัลในอีกแบบหนึ่งเนี่ยในแบบที่ไฮเทคโนโลยีเนี่ยมันก็สำคัญเราก็เห็นแง่มุมมิติเหล่านั้นนะครับ
ตัวอย่างเช่นงานชิ้นนี้นะครับของลอรีแอนเดอร์สันนะครับก็เป็นงานที่เรียกว่าศิลปินคนหนึ่งชื่อเป็นคนไต้หวันนะฮะชื่อซีเชียนห่วงนะครับทั้งสองคนเนี่ยทำงานคือว่ามันเป็นงานอินเตอร์แอคทีฟคือคุณต้องเข้ามาแล้วก็เล่นเกมที่มันเป็นแบบว่าผลิตโลกอีกโลกหนึ่งเลยเป็นโลกวิชวลนะครับโลกในทางภาพเสมือนจริงนะครับแล้วก็ต้องใส่แว่น VR นะฮะแล้วก็ใส่หูฟังพร้อมเกมพร้อมคอนโซลเกมแล้วก็เล่นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งความเป็นเกมอาร์ตเนี่ยมันมีจะบอกว่าเกมอาร์ตก็ไม่ได้เนอะแต่ว่าวิธีการที่ศิลปินเริ่มใช้โลกเสมือนจริงอะมันเอาเข้าจริงแล้วความเป็นโลกอื่นหรือว่าโลกอื่นเนี่ยมันมีอยู่แล้วหมายความว่ามีอยู่แล้วทั้งในวรรณกรรมใช่ไหมฮะการทำงานวรรณกรรมมันมีอยู่แล้วทั้งในการทำงานภาพยนตร์นะครับและงานอื่นๆแต่ว่าการ visualization ด้วยระบบดิจิทัลเนี่ยมันทำให้ความเป็นเสมือนจริงมันเยอะขึ้นนะครับผมให้ดูงานอีกชิ้นหนึ่งนะฮะศิลปินท่านนี้นะครับลอเรนซ์เล็กนะฮะเป็นศิลปินอังกฤษนะครับหรือว่าเป็นคนมาจากตัวเขาเนี่ยมาจากสิงคโปร์เนี่ยแหละนะครับแล้วก็งานที่ทำเนี่ยมันเป็นแบบว่าคล้ายๆกับทำโลก virtual ขึ้นมาเหมือนกันนะก็เป็นโลกที่ทางภาษาเกมคือเป็นโลก open world คุณเดินไปตรงไหนก็ได้นะครับคุณก็มานั่งอยู่ในตัวคอนโซลเกมอันเนี้ยแล้วก็คุณก็เล่นคอนโซลรู้สึกว่าจะใช้ระบบแบบว่าเป็นน่าจะเป็นหรือว่าตัวระบบ PC เนี่ยแหละนะครับแล้วก็เล่นอยู่ในโลกเนี้ยซึ่งโลกนี้ที่เขาพาเราเข้าไปดูคือโลกของสิงคโปร์ในอีก50 ปีข้างหน้านะครับมันก็เป็นเครื่องมือในการพาไปสู่ทั้งมันสามารถพาไปถึงอดีตพาไปสู่อนาคตพาไปสู่โลกอีกโลกหนึ่งซึ่งมันเป็นโลกที่ผมพบว่านักเรียนแม้แต่นักเรียนของผมเนี่ยก็จะหลงอยู่ในโลกนี้มากกว่าโลกที่เราอยู่นะฮะก็นี้ก็คือโลกอีกหลายๆโลกที่อยู่คู่ขนานไปกับโลกของเราและถูกสร้างขึ้นมาได้ในพื้นที่ดิจิทัลพื้นที่ที่เรียกว่าไซเบอร์สเปซนะฮะเดี๋ยวให้ดูงานนิดหนึ่งนะครับก็เหมือนคุณนั่งปุ๊บเสร็จแล้วมันมีจอเป็น LCD 3 อันใหญ่มาก3 อันนะครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะเดินอยู่ในโลกอันนี้ได้นะฮะสิงคโปร์50 ปีผ่านอีกงานหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอันนี้คล้ายๆกับตอนที่บาโททำงานเหมือนกันนะครับของศิลปินชื่อชาวเวยชูนะฮะชาวเวยเนี่ยมาจากไต้หวันนะครับเป็นศิลปินไต้หวันอีกท่านหนึ่งนะฮะแล้วก็งานที่ทำเนี่ยมันเป็นงานคล้ายๆเป็นงานวิดีโออินสตอลเลชันแต่ว่าที่จริงแล้วความน่าสนใจคือไอ้ตัววิดีโอชิ้นเนี้ยหรือว่าการติดตั้งชิ้นเนี้ยมันทำงานแบบเรียลไทม์นะครับศิลปินทำงานผมอาจจะไม่เข้าไปในรายละเอียดเท่าไหร่แต่ว่าทำงานอยู่กับความสนใจเขาคือดัชมาลากานะฮะก็คือว่าไปทำงานที่มาลากาเสร็จแล้วก็ทำงานร่วมกับสถาปนิกนะครับทำงานร่วมกับคนที่นั่นทำออกมาเป็นวิดีโอแต่นอกจากวิดีโอแล้วเดี๋ยวให้ดูตัวงานที่เป็น installation นิดนึงนะครับก็คือนอกจากวิดีโอแล้วอยากให้ดูภาพทางขวามือนะครับภาพทางขวามือของงานภาพทางขวามือเนี่ยมันเป็นอัลกอริทึมคือศิลปินสร้างอัลกอริทึมขึ้นมาชุดของโปรแกรมขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับวิดีโอเนี่ยมันจะลูปมันจะเดินไปเรื่อยๆแต่ไอตัวโปรแกรมตัวนี้มันจะทำหน้าที่แบบเรียลไทม์เลยเซิร์ชภาพใน Google เซิร์ชภาพของข้อมูลใน Google แบบเดียวกับที่เราเซิร์ชเวลาเปิดคอมนี่แหละแล้วก็ไอภาพใน Google ของที่นั่นเนี่ยมันก็จะโผล่มาในประเด็นต่างๆที่เขาพูดถึงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นในแต่ละวันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับอัลกอริทึมนะตอนนั้นวิธีการที่ Data ที่ Google เนี่ยเขาทำนะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราเห็นศิลปินร่วมสมัยทำงานค่อนข้างเยอะก็คือเริ่มทำงานในลักษณะที่เป็น real time มากขึ้นแล้วก็นอกจากการทำงานแบบสร้าง virtual reality แล้วอีกชิ้นหนึ่งที่มันน่าสนใจก็คือการทำงานในแบบที่ว่า research ในลักษณะที่มันเป็นแพลตฟอร์มที่มันเป็น real time นะฮะทำงานลักษณะที่ว่าทำงานกับสิ่งที่มัน open source มากขึ้นนะฮะในขณะเดียวกันสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเขาคอนโทรลงานศิลปะตัวเองได้ยากมากขึ้นเพราะว่างานที่เขาทำเนี่ยมันไปอยู่กับอะไรที่มันเป็น open source คนอื่นก็เข้ามา contribute ได้คนอื่นก็เข้ามาจัดการกับงานของเขาได้นะฮะอันนี้ก็คือที่สิงคโปร์เบียนนาเล่ผมทำงานกับศิลปินไทยท่านหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเอาให้ดูนิดนึงนะฮะก็คือคุณอานนท์นงยาวนะครับคุณอานนท์นงยาวงานที่ทำงานกับคุณอานนท์เนี่ยเป็นงาน installation แต่ผมสนใจคุณอานนท์อย่างหนึ่งตรงที่ว่าพอผมสนใจ sound art อยู่แล้วแต่ว่าเวลาที่ทำงานกับคุณอานนท์เนี่ยสิ่งที่อานนท์ให้อันหนึ่งที่มันน่าสนใจและสำคัญมากก็คือว่าเฮ้ยคุณเป็น sound art แบบ low tech ก็ได้
คุณทำงานแบบ low tech ก็ได้นะครับงานชิ้นนี้ของอานนท์เป็นงานชื่อว่า Opera of the Guard นะฮะที่ทุ่งฟ้าบดนะครับอยู่ที่ทางภาคเหนือนะครับก็ที่จริงแล้วมันเป็นการพยายามที่จะเดินดูการ์ดในฐานะของพื้นที่ที่มันมีเสียงเยอะแยะมันมีความสั่นสะเทือนเยอะแยะเพราะว่ามันมีการ gather of things คือเอาของมารวมๆกันสุมๆรวมกันอยู่เยอะๆนะฮะแล้วก็สิ่งที่อานนท์ใช้ก็คือว่ากล้องไอ้ dash cam เพราะว่าถ้าคุณเห็นแบบว่ารูปทางขวามือเนี่ยมันจะเป็นกล้อง dash cam นะฮะแล้วก็ไมค์บูมนะครับแล้วก็เดินทำงานวิดีโอไปเรื่อยๆความสนใจของอานนท์เนี่ยนำไปสู่การทำงานกับอานนท์โดยที่ว่าเชิญอานนท์ไปทำเป็นอันนี้คือการศิลปิน2คนแจมกันเป็นเซตนะฮะเป็นคอนเสิร์ตเล็กๆที่สิงคโปร์นะฮะอีกคนนึงเป็นศิลปินซาวด์อาร์ติสต์เหมือนกันชื่อไซถังอยู่ที่สิงคโปร์แต่เดี๋ยวขอพูดถึงอานนท์นิดนึงอยากให้ดูเซตของอานนท์นิดนึงนะครับเซตของอานนท์เป็นเซตที่ใช้ของด้วยการประดิษฐ์ของต่างๆที่เอาไว้สำหรับสร้างเสียงโดยส่วนใหญ่มาเป็นแบบพวกโลเทคนะฮะคือเทคโนโลยีที่มันอาจจะอัปเดตไปแล้วนะครับหรือว่าเทคโนโลยีที่บางส่วนเป็นอนาล็อกด้วยซ้ำนะครับแต่การทำงานของอานนท์มันน่าสนใจตรงที่ว่ามันเท่ากับว่าเขาเปลี่ยนไอ้ลิมิตบางอย่างอะที่การเป็นศิลปินนะฮะการเป็นศิลปินในประเทศไทยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองไม่ได้โอกาสเท่าคนอื่นไม่มีเทคโนโลยีเท่าคนอื่นนะครับอานนท์ใช้ความไม่มีเทคโนโลยีแหละกลับมาทำให้มันเป็นมิติบางอย่างที่ผมคิดว่าเขาได้ contribute ให้กับสิงคโปร์เบนาเล่สำคัญมากๆก็คือไอ้ movement หรือว่า moment แบบนี้ที่เราเห็นใน Southeast Asia เราพยายามจะหาศิลปินที่แบบ high tech ใน Southeast Asia แต่อีกมุมหนึ่งผมคิดว่าไอ้ความ low tech บางอย่างมันเป็นความสามารถที่ก็สำคัญเหมือนกันนะสำหรับโลกใบนี้นะฮะจะให้ดูงานอานนท์นิดเดียวก็คือว่านะครับในที่สิงคโปร์เบียนาเล่ขอให้อานนท์ขยาย Opera of the Guard นะฮะก็จากการ์ดที่เดียวนะฮะตลาดในภาคเหนือก็เป็นการ์ด14ที่นะครับ14ชิ้นนะฮะ14จอแล้วก็อานนท์ก็ใช้ก็ถามว่าใช้ dash cam เหมือนเดิมไหมอันนี้เปลี่ยนเป็นไอ้ตัว action camera ครับตัวเล็กๆเนาะแต่ว่าในขณะเดียวกันเหมือนกับว่ามันก็มีพัฒนาการของมันมีภาพที่ไม่ได้โลresolution ก็คมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่ก็เป็นพัฒนาบางอย่างที่ได้มานะครับผมมีศิลปินไทยอีก2คนมาแนะนำให้ดูนะครับคิดว่ายังคิดถึงเขาอยู่ยังรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ทำงานกับเขาเยอะเท่าไหร่แต่คิดว่ามันเป็นวิธีการบางอย่างที่เราอาจจะพูดถึงความเป็นดิจิทัลได้แบบที่ว่าเราอาจจะไม่ต้องคิดถึงไม่ต้องคิดถึงการเข้าถึงเทคโนโลยีได้นะครับคนหนึ่งก็คือคุณนาวินหนูทองนะครับนาวินหนูทองคุณแทนนะครับที่เพิ่งมีจัดโชว์ไปที่ Bangkok City Gallery นะครับอันนี้ก็มีการคุยกันตั้งแต่ก่อนทำงานแล้วก็คือคุณแทนสนใจความเป็นเกมนะฮะแล้วก็การสนใจระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างโลกเสมือนจริงโลกดิจิทัลนะครับแล้วก็โลกปัจจุบันนะฮะตอนแรกที่คุยกันก็บอกเฮ้ยแทนจะทำเกมถ้าเกิดว่าในแกลเลอรี่เนี่ยแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงผมก็นึกไปในใจว่าแบบมันต้องออกมาเป็นโปรเจคเตอร์เยอะๆแล้วมันก็จะต้องแบบว่ามีความซับซ้อนเดินไปตรงไหนมันก็ต้องแบบว่าหัวบังทำให้เกิดเงาไปหมดนะฮะสุดท้ายแล้วแทนสามารถผลิตโชว์มาได้น่าสนใจคุณนาวินเนี่ยทำสิ่งที่เรียกว่าสร้างแพลตฟอร์มผ่านสิ่งที่มันเป็นเรียกว่าสิ่งที่มันเป็นไฮเปอร์เรียลนะครับก็คือของที่มันถูกผลิตของที่มันอยู่ในความเสมือนจริงอ่ะแต่มันถูกผลิตขึ้นมาเป็นสินค้าใหม่เอาง่ายๆนะฮะลองคิดดูง่ายๆอันแรกก็คือว่าตัวศิลปินเนี่ยไปอ้างอิงตัวละครบางอย่างที่อยู่ในเกมหรืออยู่ในมังงะอยู่ในการ์ตูนต่างๆนะครับแต่ว่าของเหล่านี้มันถูกนำมาใช้นะครับในเมื่อมันมีชีวิตอยู่ในโลกเสมือนจริงของเราก็จริงแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันถูกทำเป็นสินค้าด้วยหมายความว่ามันเอามาถูกทำเป็นเกมเอามาถูกทำเป็นฟิกเกอร์ต่างๆนะฮะศิลปินก็เอาสิ่งเหล่านั้นออกมานะครับทำแล้วก็เอามาสร้างโลกที่เรียกว่าเป็นโลกเหมือนคล้ายๆกับโลกจำลองของโลกเสมือนจริงอีกทีในงานของเขานะฮะก็สำหรับคุณแทนนะครับก็นี่ตัวอย่างนะฮะมันก็เป็นการเรียง installation ของสิ่งที่ว่ามันกลายเป็นจริงทีหลังนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันต้องมีชีวิตอยู่ในโลกเสมือนจริงก่อนถึงที่จะผลิตออกมาเป็นภาพแสดงแทนนะฮะก็จะมีของอย่างนั้น
อันนึงที่ผมชอบมากคือมันมีสิงอยู่2ตัวก็ถามคุณแทนว่าไอ้สิง2ตัวนี้คือใครมันก็สิงเขมรแหละอะไรอย่างเงี้ยคุยกันไปคุยกันมาคุณแทนบอกว่าพี่ที่จริงแล้วมันเป็นสิงที่มันอยู่ในเกม Street Fighter ในฉากของตัวละครที่เรียกว่าสกัดแต่มันน่าสนใจมากเพราะสกัดเนี่ยมันเป็นตัวแทนของมวยไทยอันนี้ไม่ได้อยู่ในภาพนะครับแต่ว่าเป็นตัวอย่างงานชิ้นหนึ่งตัวสิงเนี่ยมันเป็นภาพของมวยไทยของไอ้ตัวสกัดเนี่ยอยู่ในฉากของมวยไทยแต่ว่ามันเป็นสิงเขมรนะมันหมายความว่าสิงตัวนี้มันไม่ใช่สิงที่อ้างอิงมาจากความจริงด้วยซ้ำมันเป็นสิงที่ถูกผลิตขึ้นมาเป็นภาพแสดงแทนเพื่อ Street Fighter นะครับอันนี้คือตัวอย่างถ้าคุณเห็นทางขวามือนะครับทางขวามือมันจะเป็นโต๊ะนะฮะโต๊ะตัวนี้มันเป็นโต๊ะสำคัญมันเป็นโต๊ะการ์ดที่ศิลปินใช้ในการพยายามที่จะคิดถึงงานชิ้นนี้นะฮะหรือว่าคิดถึงการเรียงงานชิ้นนี้ผมคิดว่าวิธีการเรียงแบบการ์ดเนาะในอีกแง่หนึ่งเรากำลังมันทำให้เรานึกถึงไอ้พวกโปรแกรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโลกในจอคอมพิวเตอร์เหมือนกันวิธีการที่สมมติคุณทำงานแล้วคุณต้องใช้task manager ต่างๆโปรแกรมอย่าง Trio Trello อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เป็นกระบวนการบางอย่างที่มันสามารถเป็นไปได้ผ่านการสร้างขึ้นมาดิจิทัลด้วยระบบดิจิทัลในจอคอมนะครับอีกคนเดียวนะครับขอคนสุดท้ายนะฮะคืออาจารย์ทัศนัยนะฮะเศรษฐศิริอันนี้ผมไปมาก่อนที่จะมีงานนี่นั่นนู่นกันเนาะแต่คือความสนใจของผมกับตัวอาจารย์เองก็คือว่าเราคิดว่าอันนึงที่มันน่าสนใจกับตัวงานคือผมไม่คิดว่าความเป็นดิจิทัลมันจะแค่ว่าคุณต้องทำงานโปรเจคเตอร์หรือคุณต้องทำงานในคอมพิวเตอร์นะครับคุณสามารถเป็นคนที่ทำงานในเชิงเพนติ้งโดยใช้วิธีแบบคิดแบบดิจิทัลก็ได้นะฮะแล้วก็ทัศนัยเป็นหนึ่งคนที่เข้าใจในวิธีคิดตรงนี้วิธีการเข้าใจเช่นการคิดถึง Data นะฮะการคิดถึง Data Analysis การคิดถึงโลกที่ว่าทุกอย่างเนี่ยภาพมันเยอะไปหมดแฟลตไปหมดนะฮะแล้วทำยังไงให้เราสามารถจะเอาภาพหรือ Data หรือ Information เหล่านี้นะฮะมาทำงานร่วมกันเพื่อเป็นงานศิลปะได้นะครับก็งานจิตรกรรมของอาจารย์ทัศนัยเนี่ยนะครับใช้วิธีสารขึ้นมาแต่ความน่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันคืองานที่ไปเอาภาพจากอินเทอร์เน็ตมาเป็นพันล้านภาพที่มันเกี่ยวข้องเป็นพันภาพที่มันเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ตรงนี้ตรงนั้นนะฮะแล้วก็นำมาแมปแล้วก็ทับกันลงไปในงานจิตรกรรมเดี๋ยวผมให้ดูงานที่ผู้ช่วยกำลังทำนิดนึงอันนี้ฮะทางซ้ายมือนี่คืองานที่ผู้ช่วยกำลังทำภาพมันกำลังถูกทับลงไปเรื่อยๆทับลงไปเรื่อยๆใน surface เนาะเพราะฉะนั้นในแง่หนึ่งความเป็นดิจิทัลเนี่ยหรือว่าไอ้ความเป็นcyber space เนี่ยเอาเข้าจริงมันก็ทำให้ความลึกมันน้อยไปหายไปนะฮะแต่ว่ามันทำให้ความ flat หรือว่าความแบนมันเยอะขึ้นนะฮะเราไม่รู้ว่า cyber space มันใหญ่แค่ไหนแต่เรารู้ว่ามันมีที่ให้กับทุกสิ่งอันแล้วมันไม่ต้องซ้อนทับกันก็ได้นะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราก็สามารถจะเห็นได้ในงานทางขวามือเนี่ยจะเห็นภาพที่เอามาจากอินเทอร์เน็ตปริ้นออกมาแล้วก็เอามาทับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการคิดเพราะฉะนั้นมันมีทางออกเนาะในตัวความเป็นดิจิทัลบางอย่างที่ว่ามันไม่จำเป็นจะต้องอยู่กับไฮเทคโนโลยีมันสามารถจะเข้ามาอยู่ในคนที่ทำงานศิลปะด้วยลิมิตนะฮะอะไรที่มันทำงานกับสิ่งที่มันเป็น low เทคโนโลยีหรือว่าอย่าง low แบบว่า low fi เนอะ high fi low fi low fidelity นะฮะหรือว่าทำงานโดยใช้วิธีคิดที่มันมีความอ้างอิงถึงดิจิทัลไปเลยแต่ว่าทำงานกับสื่อเก่าๆอย่างจิตรกรรมก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับก็อาจารย์แชมป์ก็รีวิวนะครับจากประสบการณ์นะครับว่าการตีความหมายหรือว่ารูปแบบของงานศิลปะที่เป็นดิจิทัลอย่างที่อาจารย์แกพูดถึงนะครับตั้งแต่กลุ่มที่เป็น cutting edge technology จนถึงเราเรียกว่าเป็น local technology local technology ในความหมายแบบไทยๆเราก็คือบ้านหม้อสะพานเหล็กและอื่นๆนะครับซึ่งศิลปินไทยหลายท่านตั้งแต่อดีตเป็นต้นมาก็มักจะแสวงหาหรือเข้าถึงในลักษณะนี้ผมเคยมีการถกเถียงกันกับนักวิชาการคนหนึ่งที่ญี่ปุ่นที่ฟุกุโอกะนะครับว่างานศิลปะไทยที่เวลาเราพูดถึง New Media Art มันคนละ definition หรือ terminology เนี่ยมันคนละอันกันกับ New Media Art ของ
ของกลุ่มประเทศโลกที่หนึ่งแต่คราวนี้ผมก็บอกว่าก็ถ้าเรามองเห็นไอ้ความดีเลยของการได้มาซึ่งอย่างเช่น iPhone ตอนนี้10เท่าไหร่ก็ไม่ทราบมันไม่ใช่ถูกเขาเรียกอะไรรีลิสทั้งโลกในเวลาเดียวกันนะครับแต่มันมีการแลกมีไทม์แลกอยู่ของมันนะครับหรืออื่นๆแม้กระทั่งงานหลายชิ้นอาจารย์แชมป์ที่เปิดให้ดูเนี่ยผมกลับไปนึกถึงที่อาจารย์กุลพูดถึงเราจะพบว่างานที่อาจารย์แชมป์เอามาเป็นตัวอย่างไม่ตั้งแต่สิงคโปร์บินาเล่ไทยแลนด์บินาเล่แล้วก็จนถึงงานของพี่ทัศนัยนะอาจารย์ทัศนัยก็เอามาออกคือกำลังจะบอกว่ามันเป็นงานศิลปะที่ต้องการพื้นที่จำเพาะในการนำเสนอซึ่งมันไม่ใช่ true ผ่านไอตัวออนไลน์หรือไปอยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่นเราอาจจะไปเอาเขาเรียก Google Drive หรือ Cloud หรืออะไรก็ว่ากันไปไอ้สิ่งเหล่านี้น่าสนใจที่ในสิ่งที่อาจารย์กุลว่าสุดท้ายมันจะดึงไปที่พื้นที่นั้นเพราะว่ามันถูกกำหนดคือเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงพระพ่อพระนี่เลยทุกอย่างผมก็เป็นคนบวชพ่อพระเองประเด็นคือกำลังจะบอกว่าก็จะพบว่าไอ้พื้นที่เนี่ยในแต่ละที่ไม่ว่าจะเป็นที่สิงคโปร์นะครับที่แซมสมมติจากแซมเนี่ยเอามาจัดที่คณะศิลปกรรมก็ได้งานชิ้นเดียวกันบริบทเปลี่ยนในขณะเดียวกันอย่างงานของศิลปินหญิงคนหนึ่งชื่อรูยังนะครับไอ้เจ้าสาวน้อยมหัศจรรย์ผมก็จะพบว่างานมันต้องการสร้างบรรยากาศหรือฟิสิกอลถึงแม้มันจะเล่นออนไลน์ได้แต่การเล่นออนไลน์อยู่ในจอผมใช้ไงดีจอมือถือกับจอไอ้มอนิเตอร์ในของคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปหรือว่าจอใหญ่ๆ50นิ้วอะไรมันได้ Impact ได้ Reflect ต่าง Response ก็ต่างโอเคครับก็ของอาจารย์แชมป์น่าสนใจแล้วก็มีตัวอย่างศิลปินไทยซึ่งผมคิดว่าถ้าใครยังอยู่ในสาย New Media Art ผมคิดว่ายังเล่นหรือทางความเป็นอัตลักษณ์แบบไทยๆได้อยู่โหแม้กระทั่งเรื่องของตัว ideology ในการที่จะสื่อสารผ่านไอ้แกดเจ็ตหรือไอ้นวัตกรรมแบบ New Media Art บนเบสความคิดแบบไทยๆผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งแล้วก็มันก็เป็นภาวะร่วมสมัยที่มันต้องการความเป็นปัจเจกสร้าง identity ของมันให้แข็งแรงโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปทำเหมือนกับที่คือเพื่อนผมเพิ่งเปิดพูดเกี่ยวกับมี organization อันหนึ่งเพิ่งเปิดนะครับที่โมลิbuilding นะฮะชื่อว่า Team Lab Borderless นะครับก็เพิ่งเปิดได้เนี่ยช่วงโควิดก็คือตุลาที่ผ่านมามันคือเป็น full scale ของ New Media Center ที่ใหม่ที่จบอยู่นะครับไอ้ก่อนหน้านั้นมันก็มี ICTT นะครับก็เป็น New Media Art Organization หรือว่าเป็นMuseum นะครับไอ้สองอันนี้ก็น่าสนใจว่าเราจะพบว่ามันชัดเจนมากก็คือมันคอนวินที่คนต้องไปที่เพสเพื่อจะไปดูนวัตกรรมดูแสงอยู่ในบรรยากาศที่ทั้งห้องเป็น LED หมดเลยแล้วเรากลืนไปอยู่กับมันเราเหมือนกับของไทยก็เป็น immersive ไอ้ exhibition แบบที่ห้างแถวริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่เอา ผมใช้คำว่าก็เป็นงานศิลปะระดับโลกบ้างหรือว่างานศิลปะไทยบ้างแบบแต่ก่อนเราเคยเห็นงานจิตรกรรมที่เป็นเสือเป็นนกแล้วมันก็พอใส่แว่นก็กระซวกออกมาข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นคือก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะผิดนะหรือว่าจะถูกแต่หมายถึงว่ามันก็พยายามจะสร้างกระบวนการการรับรู้แบบไหนโอเคคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเฉลี่ยกันว่าเราจะเป็นผู้พูดเท่าๆกันผมจะไม่เป็น moderator แล้วโอเคผมอยากจะกลับไปที่อาจารย์กุลก่อนถ้าให้อภิปรายหรือว่าทั้ง3ท่านนะครับแต่โดยเริ่มอาจารย์กุลก่อนเมื่อกี้อย่างที่เรียนแล้วว่าเพลินอาจารย์แชมป์แกจบที่ศิลปินไทยไอ้นิยามของความเป็นโลกศิลปะร่วมสมัยปัจจุบันกับความเป็นดิจิทัลนี่มันแนบเรียนหรือว่ามันเดินทางไปยังไงในปัจจุบันเราอาจจะนับตั้งแต่YouTube ได้รางวัลนวัตกรรมแห่งโลกปี 2010 ซึ่งผมตอนที่ผมเรียนผมขีดเส้นไว้อีเนี่ยแหละคือการคิกออฟของความเป็นดิจิทัลไซเชันของโลกใบนี้หรือว่าเป็นกระแสที่มันชัดเจนอาจารย์มองเกี่ยวกับศิลปิน
หรือว่าสังคมของไทยเป็นยังไงหมายถึงวงการศิลปะของไทย ในเทอมของดิจิทัล ผมคิดว่ายังไงสเปซกับไทมิ่งจำเป็นอย่างตัวอย่างแม้แต่ของงานอาจารย์แชมป์เองที่ยกตัวอย่างมามันต้องอยู่ในคือมันไม่สามารถจบงานได้จากการที่เราเป็นออเดียนจากดูจออย่างเดียวนะครับยังไงสเปซสำหรับศิลปะก็ยังเป็นพื้นที่ที่เราหลังโควิดต้องเจอกันอยู่ดีมันอาจจะเปลี่ยนตอนนี้นะครับแต่ผมคิดว่าทุกคนตอนนี้ทวินหาไอ้ความรู้สึกเดิมๆแล้วก็แต่ว่ากระบวนการคิดในการสร้างสรรค์งานศิลปะเนี่ยแน่นอนนะมันก็ถูกโลกดิจิทัลเนี่ยเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนทิศทางในการออกแบบอย่างละครเวทีก็ตามเองเนี่ยก็ต้องผสานกับการทำร้องเพลงใช่ไหมครับทำให้รู้สึกว่าเชื่อว่าฉันกำลังแสดงสดจริงๆนะแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องใช้เทคโนโลยีดิจิทัลที่พาภาพให้มันมาสู่บนจอที่เป็นหน้าต่างให้ได้แต่ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าตอนนี้เราอยู่ภายใต้บริบทที่เรียกว่าโควิดกำกับเราอยู่เราสามารถจะนับหนึ่งใหม่กันได้หรือว่าจะพูดได้เต็มปากว่าดิจิตอลมันเป็นยังไงหรือว่าจะกลืนกินสเปซของศิลปะทั้งหมดไปได้ไหมจริงๆเนี่ยผมว่าต้องรอโควิดหมดกันอาจจะหมายถึงว่าโควิดหมดแล้วมันยังไงหมายถึงว่าคนจะกลับมารวมตัวใช่ผมคิดว่ามัน expectation มันไม่ใช่ expectation นะหมายถึงว่าเราคิดว่ามันจะสามารถจะตอนนี้เราพิจิตรไม่ได้ครับตอนนี้เราอยู่ใต้บริบทที่เราต้องอยู่ในกรอบอันเนี้ยแต่ถ้าเราหลุดออกจากโควิดเนี่ยสิ่งต่างๆที่เป็นกิจกรรมทางศิลปะเนี่ยมันยังอยู่ไหมเนี่ยมันน่าสนใจอย่างว่าในแพลตฟอร์มที่เป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มด้วยแล้วก็ในโลกของโลกจริงด้วยมันจะอยู่ต่อได้ไหมโดยเฉพาะดนตรีอย่างเงี้ยนะฮะผมคิดว่าดนตรีที่เป็นการไลฟ์สดปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ทราบมันมีไลฟ์ในเกมเล่นเกมอย่างเงี้ยซื้อบัตรชมคอนเสิร์ตจากการเล่นคือเล่นเกมออนไลน์แล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตในเกมแต่คำถามคือแล้วมันจะมาฆ่าหรือว่ามันจะมาทำลายโลกของการแสดงสดจริงๆได้ไหมถ้าหลุดจากบริบทโควิดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ตอบได้ยากมันอาจจะทำได้ในมิติหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราอาจจะตอนนี้มันยังพูดไม่ได้นะครับคุณเป้ครับจริงๆเห็นด้วยเหมือนกันว่าเราอยู่ในภาวะที่เรายังคงตอบไม่ได้เหมือนทุกคนกำลังทดลองอยู่เพราะฉะนั้นคำตอบมันน่าจะยังไม่ออกมาตอนนี้ว่าสุดท้ายจะกลายเป็นอะไรว่ากลับไปที่คำถามของน้องก็คือ contemporary ความร่วมสมัยกับดิจิทัลถ้าในสาย performing arts ก็ยังรู้สึกว่าดิจิทัลมันยังถูกมองเป็นพื้นที่ใหม่หรือว่าเป็นเครื่องมือใหม่มากกว่าที่จะ integrate ความเป็นดิจิทัลเหมือนที่เมื่อกี้อาจารย์แชมป์พูดว่ามันมีความเป็นดิจิทัลอยู่ในตัวงานทั้งที่เครื่องมือมันไม่ใช่ดิจิทัลอะไรเงี้ยไม่ว่าลักษณะเนี้ยยังไม่ได้เกิดยังไม่ได้เห็นมากนักในงานศิลปะการแสดงอาจจะเป็นเพราะว่าวิธีการสร้างงานศิลปะการแสดงมันทำแบบนั้นเลยไม่ได้ด้วยอย่างที่กลับไปที่นิยามแรกของศิลปะการแสดงสดแล้วมันก็คือการที่จะมีคนอยู่ตรงนี้กับคนอยู่ตรงนั้นเป็นสิ่งเริ่มต้นอย่างน้อยเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นไม่แน่ใจว่า digitization ในเชิงคอนเซ็ปต์อ่ะมันจะแทรกเข้าไปตรงนี้ได้มากแค่ไหนก็เลยกลับมาที่ว่าเพราะฉะนั้นความร่วมสมัยกับดิจิทัลมันยังคงเป็นไปในเชิงเครื่องมืออยู่ทีนี้ถ้าถามว่าวาทกรรมที่มันถูกพูดถึงอยู่ตอนนี้ว่าความร่วมสมัยคืออะไรไม่รู้สึกว่าความร่วมสมัยของศิลปะการแสดงมันยังคงเกี่ยวข้องเป็นหลักกับเรื่องของประเด็นเรื่องของ subject matter ที่ตัวงานศิลปะจะพูดถึงหรือจะเกี่ยวข้องอยู่อะไรเงี้ยเหมือนกับว่าถ้ามองว่ามันเป็นแบทเทิลหรือว่าเป็นพื้นที่การช่วงชิงทางคอนเซ็ปต์อะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นการตีกันระหว่าง contemporary กับ digital เท่าไหร่แต่มันเป็นบทสนทนาระหว่าง contemporary กับ traditional มากกว่าเป็นต้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าความเกี่ยวข้องของ contemporary กับ digital เป็นเชิงซัพพอร์ตกันแบบเป็น tools มากกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ดิจิทัลสำคัญในยุคในความเป็นร่วมสมัยคือเรื่องของการเป็น democratization เนอะ democracy ดิจิทัลนำมาซึ่งความเป็นประชาธิปไตยในทุกแง่มุมเพราะฉะนั้นแม่คิดว่ามันก็มาช่วยในเชิงความคิดได้ว่าพอเราดึงข้อมูลหรือดึง material ที่มาจากดิจิทัลเนี้ยเราก็มีการเข้าถึงที่มันเป็นแนวราบได้มากขึ้นอันนี้ก็สำหรับเป้เองเป้คิดว่าความร่วมสมัยหนึ่งในองค์ประกอบความร่วมสมัยก็คือ democratization คือการเป็นประชาธิปไตยคืออันนี้คือในเชิงคอนเซ็ปต์
เปลี่ยนใหม่ผมอาจจะไปให้แชมป์อาจารย์แชมป์ว่าไอ้ศิลปะไทยในยุคดิจิทัลไอ้สุนทรียศาสตร์ของกลุ่มงานพวกนี้มันมีลักษณะเฉพาะยังไงหรือแชมป์มองเห็นอะไรนะว่างานคือพอเวลาเราพูดว่างานดิจิทัลมันเหมือนกับเราเฟรมมันล็อกกรอบโอเคหนึ่งมันต้อง through ไอ้อินเทอร์เน็ตผ่านสายเคเบิลหรือว่ามันจะต้องอยู่บนมอนิเตอร์ไอ้ดิจิทัลในความหมายที่เรากำลังจะพูดอยู่มันกรอบอยู่แค่นั้นไหมอันที่หนึ่งอันที่สองแล้วคิดยังไงกับไอ้ดิจิทัลแบบไทยๆที่มันมีสุนทรียศาสตร์ยังไงที่มันน่าสนใจไหมหรือมันต้องพัฒนาดีไหมเอาคำถามแรกก่อนแล้วนะครับคำถามแรกมันตลกมากที่ว่าผมคิดว่าครึ่งหนึ่งผมต้องตอบในฐานะนักประวัติศาสตร์ศิลปะด้วยแล้วก็อันนี้คือแชร์แล้วกันว่าทุกครั้งที่ทำงานในเบียนนาเล่เนี่ยเราต้องทำงานกับกลุ่มของคณะกรรมการผู้ใหญ่นะฮะก็เป็นระดับศิลปินแห่งชาตินะฮะแล้วเราก็ต้องพรีเซนต์งานต่างๆอันนึงที่เป็นคอมเมนต์ที่ผมแบบว่าได้ยินแล้วผมกลับไปคิดนานมากคือมีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าทำไมงานที่พวกคุณเลือกมาเนี่ยมันมีแต่สกรีนอันนี้เป็นสกรีนเกือบหมดเลยนะผมก็สกรีนคือหมายความว่าเป็นในแง่นั้นที่เขาบอกก็คือว่าไม่ว่ามันจะเป็นโปรเจคเตอร์เป็นมอนิเตอร์เขานับเป็นสกรีนหมดเป็นแผ่นเนี่ยไอ้แผ่นของภาพที่เคลื่อนไหวฮะ moving image เรากลับไปคิดพักหนึ่งเหมือนกันถึงจุดที่เราเข้าใจว่าที่จริงถ้าเกิดเราตอบไปเราสามารถจะบอกเขาว่ามันเป็นโหมดหรือว่าวิธีการทำงานของศิลปินร่วมสมัยปัจจุบันที่ต้องบอกว่าป๊อปปูล่าที่สุดเป็นที่นิยมที่สุดนะฮะเช่นเดียวกับที่เมื่อก่อนมันเคยเป็นพื้นที่ของจิตรกรรมหรือประติมากรรมนะฮะพอคิดถึงมุมนั้นเนี่ยมันสามารถจะคิดได้อีกแบบหนึ่งก็คือว่าเพราะฉะนั้นณวันหนึ่งความเป็นสกรีนหรือความเป็นดิจิตอลตัวนี้มันจะเปลี่ยนไปก็ได้วันหนึ่งควอนตัมเทคโนโลยีมันอาจจะมาวันหนึ่งเมื่อเราอาจจะไม่ได้ดูจอลักษณะนี้แบบที่ณวันหนึ่งเราต้องไปลงหนังเพื่อที่จะดูหนังนะครับมันอาจจะมีจออะไรมาให้เราเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีมันเป็นสื่อมันเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากเรียกว่าสื่อผมอยากจะเรียกเป็นโหมดที่มันดันไปข้างหน้าตลอดเวลามันทำให้วิธีการที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกเปลี่ยนไปตลอดเวลานะฮะทีนี้อันนี้คือส่วนแรกส่วนที่สองคือไอ้ความเป็นไทยผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเรามีเทคโนโลยีให้เยอะที่สุดเราสามารถเข้าถึงตัวอย่างเช่นแบบว่าโปรเจคเตอร์ 4K อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าระบบฟิล์มที่ดีขึ้นมันก็ทำให้เราทำงานในที่มีคุณภาพมากขึ้นได้ในขณะที่เราก็สามารถที่จะทำงานที่อยู่ในระบบที่ว่าเป็นระบบ low technology ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมยังคิดว่าเราต้องพัฒนาความสามารถในคือเครื่องมือของนักสร้างสรรค์อันนี้สำคัญการสามารถที่จะพัฒนาเครื่องมือของนักสร้างสรรค์ทำให้เขาทำงานได้อย่างหลากหลายมากขึ้นประมาณนั้นดีกว่าก็เพราะจริงๆมันคือก็คือข้อ2ของอาจารย์แชมป์ซึ่งยังไม่ได้พูดคราวนี้ผมก็เลยเอามาสกัดต่อเพราะว่าอาจารย์แชมป์เขียนว่าเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการขาดแคลนการผลิตความรู้การวิจัยและการสร้างสรรค์ผลงานดิจิทัลในสถาบันการศึกษาไอ้สิ่งเหล่านี้ผมอาจจะถ่างความหมายของสถาบันการศึกษาไปสู่สถาบันอื่นๆอาทิหอศิลป์นะครับสถาบันที่เกี่ยวข้องกับการผลักดันการเข้าถึงนวัตกรรมหรือสร้างนวัตกรรมนะครับเพราะไอ้สิ่งเหล่านี้ถ้าเราจะไปดูตามNew Media Art Museum เราจะพบว่ามันมี lab ที่เป็น laboratory สำหรับศิลปินที่สนใจเข้ามาเจอ expert หรือว่ามา develop ไอ้ตัว innovation ร่วมกันเพื่อจะสื่อสารหรือว่าสร้างเครื่องมือเพื่อจะสื่อสารความคิดบางประการร่วมกันอันนี้ขาดซึ่งเราก็เคยคุยกันไปอยู่ส่วนหนึ่งเนื่องจากว่ามันกลายเป็นว่าการเข้าถึงเทคโนโลยีในขั้นสูงนี่มันต้องการสนับสนุนทางการเงินและบุคลากรนะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะมาขายของหน่อยก็คือเพราะว่าโครงการศิลปกรรมนะครับก็เข้าใจว่าจะพยายามที่จะกระตุ้นอย่างนี้แล้วก็ศิลปกรรมก็มีงานวิจัยทางด้านนี้เนืองๆนะครับซึ่งมีการสนับสนุนอยู่พอสมควรโอเคถ้าจะถามเกี่ยวกับเรื่องเชิงการศึกษาหน่อยจริงๆปูเป้ก็ได้มีโอกาสยังสอนอยู่บ้างนะ
ได้ยังสอนอยู่บ้าง ไม่ค่อยละค่ะแต่ว่า คือเชิญมาแล้วปฏิเสธคือเวลาเชิญท่าน ไม่รู้เหมือนกันไม่ค่อยได้สอน โอเคงั้นให้พูดในฐานะบุคคลที่อยู่ภายนอกกันเลย ค่ะ คือผมอยากรู้ว่าถ้าเรากำลังพูดถึงลักษณะของความเป็นยุคดิจิทัลคิดว่าสถาบันการศึกษาควรส่งเสริมได้ไหมหรือสถาบันการศึกษาเนี่ยอันนี้อุดมศึกษาเอาอุดมศึกษาก่อนเนื่องจากเรามีปฏิสัมพันธ์หรือว่ามีขาที่เราเกี่ยวยังอาจจะไม่ต้องลงไปสู่ในระดับมัธยมหรือประถมวัยนะครับเอาอุดมศึกษาว่าไอ้ความรู้หรือองค์ความประยบในเชิงความเป็นยุคดิจิทัลในช่องของศิลปวัฒนธรรมสถาบันการศึกษามันควรส่งเสริมอะไรหรือควรจะต้องเน้นอะไรอันนี้ขอพูดอาจจะไม่ใช่แค่การศึกษาถึงชุมชนศิลปะโดยรวมด้วยแล้วก็อย่างสายที่ทำอยู่คือศิลปะการแสดงเนี่ยค่ะรู้สึกว่าจริงๆมันเป็นคอนเซ็ปต์เดียวกันไม่ว่าจะดิจิทัลหรือไม่ดิจิทัลเนี่ยการที่เราจะบ่มเพาะศิลปินหรือบ่มเพาะคนทำงานศิลปะรู้สึกว่ามันต้องให้เครื่องมือกับเขาแล้วก็มีเวลามีทรัพยากรที่เขาจะมีเรียกว่าอะไรดีมีเวลาให้ได้ฝึกฝนฝึกมือเพียงพอเพื่อที่ตัวเขาเนี่ยจะได้มีทางเลือกว่าเวลามีความคิดของตัวเองแล้วอยากจะแสดงมันออกมาสร้างเป็นผลงานออกมาเนี่ยเขาจะเลือกใช้เครื่องมืออะไรที่เหมาะกับสารที่เขาอยากจะสื่อหรือว่าเรื่องราวที่เขาอยากจะเล่ามากที่สุดเครื่องมืออะไรที่เขาถนัดมือและเขาเชื่อมั่นในมันที่สุดก่อนที่มันจะไปถึงจุดนั้นได้อะมันต้องรู้จักเครื่องมือให้หลากหลายก่อนไม่คิดว่าข้อจำกัดของการศึกษาอาจจะเป็นข้อจำกัดทางการออกแบบหลักสูตรเองก็ตามหรือบางทีเป็นข้อจำกัดเรื่องของทรัพยากรเงินทุนอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยค่ะมันทำให้เราบางทีเราเห็นว่าการศึกษาหรือการให้ความรู้เนี่ยมันจำกัดมากแล้วบางทีในโลกที่เป็นดิจิทัลเราทุกคนทำงานดิจิทัลหมดแล้วอะหลักสูตรมหาวิทยาลัยปริญญาตรีในสายสมมติสายการแสดงเนี้ยยังไม่มีการแสดงดิจิทัลเลยหรือยังไม่มีการให้นักเรียนนักศึกษาได้ทดลองเครื่องมือดิจิทัลสำหรับการแสดงเขาเลยเรายังอยู่กับเครื่องมือทางการแสดงหรือวิธีการคิดเชิงการแสดงตั้งแต่ยุคแบบว่า60 ค่ะซึ่งแบบคนที่เขาเขียนหลักสูตรนั้นอ่ะเขาพัฒนาตัวเองเขามีหนังสือเล่ม2 3 4แล้วด้วยซ้ำแต่ว่าเรายังอยู่กับเล่มแรกอยู่เลยแล้วเราจะวิ่งตามโลกทันได้ยังไงทั้งที่เราก็เห็นอยู่ว่าโลกมันวิ่งไปข้างหน้ามันก็เลยน่าสนใจว่าไอ้การที่ขาดความเป็นปัจจุบันในหลักสูตรการบ่มเพาะคนเนี่ยมันขาดเพราะอะไรมันขาดเพราะว่าเราขาดทรัพยากรหรือจริงๆเราขาดวิสัยทัศน์ว่าเราจะก้าวออกไปจากไอ้ traditional pedagogy ได้หรือยังแล้วเราจะ include อะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างแล้วเมื่อไหร่ที่ต้องทำซึ่งเมื่อไหร่มันน่าจะเป็นตอนนี้ ทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของการให้เครื่องมือมากที่สุดแล้วถ้าสมัยนี้มีเครื่องมือดิจิทัลก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งไม่ว่าทางไหนทางหนึ่งก็ตามถ้าอาจารย์ผู้สอนที่ยังรับผิดชอบอยู่ไม่ได้เป็น expert เป้ก็ไม่ได้เป็น expert เราก็มีหน้าที่ไปดึงเอา expert มาให้นักศึกษานักเรียนได้เจอกับเขาผมเองขอเองว่าจริงๆสถาบันการศึกษาในอุดมศึกษาของไทยเนี่ยน่าจะ 90% แล้วปรับตัวเข้าสู่ดิจิทัลมากคือเรามี e-thesis แค่นั้นแหละเท่านั้นแหละโอเคเอาก็นะครับโจกับลาวไปครับอาจารย์มีข้อจะเสนอแนะอะไรเกี่ยวกับในเชิงการศึกษาไหมครับประเด็นนี้เนี่ยผมขออ้างอิงบุคคลภายนอกท่านหนึ่งครับคุณกาวิตาที่เป็นวิดีโออาร์ติสต์นะครับซึ่งเหมือนเธอจบที่ออสเตรเลียหรืออังกฤษสักที่หนึ่งครับผมเคยฟังเขาบรรยายแล้วเขาเล่าให้ฟังว่าจริงๆเขาเข้าไปในเรียนในฐานะเพนเตอร์คือเป็นวาดรูปแต่ว่าด้วยความที่ระบบการศึกษาเขาเนี่ยมันเปิดกว้างมากอาร์ตเขามองว่ามันเป็นแค่ tool เฉยๆไม่ชอบวาดรูปใช่ไหมก็จบทำทีสิทธิ์จบด้วยการทำวิดีโอแทนได้ผมคิดว่าไอ้ตรงนี้เป็นกลไกที่บ้านเรามันไปยังไม่ถึงแน่นอนถ้าเด็กผมเนี่ยเข้าอันนี้ผมเลสเซในแบบ traditional แบบสาขาแบบซื่อๆเช่นชื่อแบบชื่อตรงๆทัศนศิลป์ดนตรีตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้ามีเดียอาร์ตก็อีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าชื่อศิลปะแบบชื่อแบบดั้งเดิมเลยเนี่ยมันสามารถทำแบบนี้ได้ไหมที่จะไม่ใช้ tool ที่จะเข้าขาเข้ามาตอนแรกเช่นอย่างชั้นสอบเข้ามาเป็นวาดรูปเนี่ยฉันจะเปลี่ยนเครื่องมือเป็นทำศิลปะเสียงอย่างเดียวเนี่ยจบได้ไหมอันนี้เป็นสิ่งที่
หลักสูตรเนี่ย เข้าใจ อาจจะต้อง อืม คิดกันใหม่ ครับ ครับผม คือผมมองอันนี้ก็พอตอบได้ประมาณหนึ่งว่า ครับ อันนี้อยู่ที่ความกล้าของผู้สอน ครับ หรือคณะ ครับ หรือคณะสาขา ครับ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะตอบให้ใจชื้นหน่อยว่าเท่าที่ดูคณะที่สอนศิลปะสายปฏิบัติ ครับ ผมมองว่าตอนนี้พยายามถ่างไอ้ความเป็นชองด้าหรือว่า painting ครับ painting is not painting อะคือมันจะพยายามขยาย แต่ในทางตรงกันข้ามจริงๆก็ขออนุญาตฮะจริงๆผมสอนคู่กับอาจารย์โจประพลคำจิมก็ผู้อำนวยการที่นี่ด้วยนะครับฟ้าใหม่ประเด็นคือสาขาวิชามันคือ New Media คือคล้ายๆเป็นโฟโตมีเดียแต่เราพยายามอันนี้มันเราคอนเวิร์ตแล้วผมพยายามจะดึงให้เด็กปล่อยการใช้เครื่องมือที่เป็น New Media หรือมีเดียมแบบนี้กลับมาสู่การเป็นอะไรที่เป็นคราฟต์เป็นแฮนด์เมดที่อาจจะทำให้เขาสวิงความคิดได้ซึ่งผมคิดว่าไอ้สิ่งเหล่านี้น่าจะอยู่ที่ผู้สอน แต่ก็อย่างไรก็ตามก็อย่างที่จากประสบการณ์ผมที่เห็นตอนนี้ในปี2ปีเนี่ยผมพบว่าแต่ละสาขาแต่ละคณะแต่ละมหาลัยเนี่ยพยายามที่จะ กว้างขึ้น เปิดกว้างให้นิสิตหรือว่านักศึกษาทำงานได้หลากหลายมากขึ้น เพียงแต่ผลลัพธ์เนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่นี่ไม่ทราบ โอเคแล้วอาจารย์แชมป์มีอะไรในประเด็นนี้ไหมครับ ก็ที่จริงน่าจะเรื่องทฤษฎีมากกว่าครับรู้สึกว่าในโลกเนี่ยไอตัวพัฒนาการเทคโนโลยีมันเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าตัวนักทฤษฎีเองก็มีน้อยและไปไม่ทันนะครับก็มันทำให้ถ้าเกิดว่านักทฤษฎีในที่ทำงานทั้งในวงการแล้วก็ในการอุดมศึกษาเนี่ยไปไม่ทันผมคิดว่าวิธีการที่จะคิดถึงมันในเชิงของการวิเคราะห์มันก็จะไปไม่ทันใช่ไหมเราก็ทำวนอยู่นั่นแหละนะฮะเพราะฉะนั้นอีกอันนึงที่มันจำเป็นมากๆก็คือว่าในเชิงทฤษฎีแล้วก็ทำงานเหนื่อยเนาะทุกคนที่ทำงานในลักษณะนี้แต่ว่ามันแทบจะเป็นการทำงานแข่งกับเวลาเลยและก็ไม่ธรรมดาด้วยต้องการคนเยอะขึ้นครับผมไม่แน่ใจจะมีคำถามหรือไงเพิ่มเติมไหมครับถ้าไม่มีผมมีอันที่จะชาเลนจ์หน่อยคือผมมองไม่เห็นครับ ช่วยอ่านหน่อยครับ อาจารย์คิดอย่างไรกับ virtual gallery ที่เกิดขึ้นมากมายในช่วงโควิดที่ผ่านมาคะและคิดว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรคะอาจารย์ท่านไหนอยากตอบครับหรือว่าจะให้ผมตอบก็ได้นะผมคิดว่า virtual gallery ครับมันเป็น channel หนึ่งนะครับหรือว่าเป็นทางหนึ่งที่ให้ผู้ชมนะครับ audience สามารถเข้ามาในช่วงเวลาใดก็ได้จะอยู่ในเพจไหนก็ได้เช่น naked นอนอยู่บนเตียงแต่จะเปิด virtual gallery เพื่อจะเข้าดูหอศิลป์ที่ผมทำงานก็ได้นะครับมันกลายเป็นว่ามันสลายเขาเรียกอะไรเวลากาลเทศะสภาวะอื่นๆเพื่อจะเข้าถึงแต่ทั้งหมดทั้งปวงก็กลับไปสู่ที่น่าจะทั้ง3ท่านพูดใกล้เคียงกันครับช่องทางนั้นจะต้องคอนวินหรือดึงส่งเสริมให้ผู้ที่ดูผ่าน virtual gallery เนี่ยที่จะได้เห็นว่ามีอะไรตั้งอยู่ในโลเคชไหนแต่ต้องการมาอยู่ในสถานการณ์จริงได้รับการรับรู้จริงมากกว่าที่จะผ่านไอ้จอมอนิเตอร์นะครับแล้วก็กลายเป็นจริงๆไอ้ virtual gallery มันก็กลายเป็นวิธีการนับความสำเร็จแบบหนึ่งของ neoliberal คือมันต้องการวอลลุ่มฉะนั้นมีคนเข้ามาดู 2,000 ข้าพเจ้าก็เรียกว่านิทรรศการนี้ประสบความสำเร็จแล้วเพราะมีคนเข้ามาดู 2,000 ถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับมันฟูลฟิลบางมิติของตัวมันเองมีท่านใดจะตอบไหมครับว่าอาจารย์กุลพูดถึงบุยคุงหานใช่ไหมฮะแล้วก็ไอ้คอนเซปต์เรื่อง lingering ซึ่งอาจารย์แปลว่าอ้อยอิงอ้อยอิงเนี่ยสำคัญเนาะเพราะว่าไอ้การอยู่ใน virtual gallery ผมไม่ได้มีข้อปฏิเสธเนาะผมคิดว่ามันเป็นการดีที่เราได้ทำนะครับแต่ว่าในแง่หนึ่งไอ้ความสามารถในการอ้อยอิงอยู่กับงานศิลปะเนี่ยยังรู้สึกว่าvirtual gallery มันยังทำไม่ได้
คือประสบการณ์ในการแบบดูผมยังมีความสุขกับการดูงานจิตรกรรมอยู่นะฮะแล้วก็เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นเครื่องมือที่ผมสามารถจะดูให้ลึกได้นะฮะมันเป็นสิ่งอะไรบางอย่างที่เราสามารถดูให้ลึกได้แต่ความแบนของสกรีนเนี่ยมันทำให้เราไปหาบางมิติของงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่ามันเป็นแค่เครื่องมาแทนเท่านั้นเองในเวลานี้ครับเป็นสเปซที่ทำให้คือมันมีไอเดียของการทำให้สเปซที่เป็นไปไม่ได้จริงเป็นไปได้จริงในแพลตฟอร์มที่เป็น virtual อย่างเช่นที่ถูกรื้อทิ้งไปแล้วแล้วมีคนพยายามจะสร้าง exhibition ในสเปซนั้นใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็เป็นโอกาสของการคิดว่า conceptualize งานแบบนั้นขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าลืมไปแล้วว่าจะพูดว่าอะไรใช่แต่ว่าคอนเซ็ปต์ของการ lingering เนี่ยอันนี้ในเทเตอร์ก็มีเหมือนกันก็คือการที่พอการแสดงจบแล้วมันมีโมเมนต์หนึ่งเราหายใจก่อนที่เราจะตกมือให้นักแสดงเนี่ยอันนี้มันแทนด้วยอะไรก็ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็เป็นจริงแม่สนใจ virtual museum ในฐานะที่มันช่วย democratize เหมือนกันเราต้องลองนึกถึงเด็กที่อาจจะสนใจศิลปะมี potential ที่จะสนใจศิลปะแต่เขาอยู่ต่างจังหวัดเขาไม่มีวันจะได้ไปรูฟในชีวิตจริงสิ่งนี้จะทำให้เขาอย่างน้อยเขาได้เห็นว่ารูฟที่ทุกคนพูดถึงและอยู่ในหนังสือมันหน้าตาเป็นยังไงแล้วได้เข้าไปแบบ virtual อย่างน้อยที่สุดซึ่งมันก็เป็นการทำให้เส้นของคนที่มีทรัพยากรในชีวิตที่จะเข้ารูฟได้จริงๆกับคนที่ไม่มีวันได้เข้าใกล้เข้ามาอีกนิดนึงอันนี้ไม่รู้สึกว่ามันก็เป็นข้อที่บอกก็นั่นคือข้อดีผมว่าผมเข้ารูฟมากกว่าทุกคนในนี้เพราะว่าผมมีบัตรเข้าฟรีตอนเรียนนะครับก็แต่ผมเชื่อว่าพอโอเคก็แต่เห็นด้วยกับเรื่องของการ access คือ accessible ของคนที่มันอาจจะอยู่เอธิโอเปียแล้วอยู่ๆก็มีคนเปิดแล็ปท็อปแล้วก็เข้าสู่channel นี้เพื่อไปดูอะไรบางประการในมิวเซียมนะครับหรือว่าดูอยู่ๆก็เปิดเข้ามาดูใบแพมที่เมืองไทยเฉยเลยทีนี้อันนึงที่ผมสนใจจริงๆมันอันนี้ก็ต้องเรียนนะจ๊ะว่าเมื่อกี้เจนแชมป์พูดว่าทุกวันนี้ก็ยังสนใจงานจิตรกรรมไอ้นี่แปลกเหมือนกันนะคืออันนี้ผมอาจจะขอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวตอนปริญญาโทผมทำเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีในงานศิลปะก่อนไปบนซาวอาร์ตแล้วผมสนใจว่าเทคโนโลยีมันน่าจะนี่นะปรากฏเราทำไปได้สักช่วงโมเมนต์นึงชีวิตมันเหมือนเปลี่ยนว่าพอกลับมาเรียนจบกลับมาผมตัดความรู้สึกเกี่ยวกับนิวมีเดียทิ้งเพราะผมรู้สึกมันแห้งผมเหนื่อยกับทีวีกับอะไรอย่างนี้แล้วก็กลายมาสนใจเรื่องเกี่ยวกับงานที่เป็นcraftsmanship ในงานศิลปะฉะนั้นมันก็เลยอยู่ในรูปใน channel ของคนที่เป็น South Asian Art อย่างชัดเจนอันนี้ต่อมาอีกในย่านหนึ่งไปเกาหลีไปดูงานนะครับก็ที่ MFCA Modern of Contemporary Museum of Contemporary and Modern Art สักอย่างนะครับก็เดินเข้าไปเป็นงานเป็นงานศิลปินรุ่นใหม่งานทุกชิ้นมีทีวีและมีมอนิเตอร์หมดเลยแบบแล้วเดินเข้าไปจนปวดตาแล้วทุกอย่างที่เป็น LED มอนิเตอร์มันขมแล้วหมดขมจนผมรู้สึกกับตัวเองว่ามีเพนติ้งสักชิ้นได้ไหมนึกออกไหมแกเรียนมีอะไรสักอย่างได้ไหมก็เดินทะลุไปอีกทีมันก็กลายเป็นเหมือนกับมีน้ำจุ่มเท็กอีก 2-3 ชิ้นอะไรเงี้ยประเด็นคืออันนี้คือการบาลานซ์การหาบาลานซ์ของ perception ของมนุษย์และไอ้สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันอาจจะไม่มีอะไรที่มันเป็น extremist หมายถึงว่าไปสุดทางเพราะวันหนึ่งที่เราฟังเราเห็นเขาเรียกอะไรครับ 4K 8K แล้วตอนนี้เมื่อทุกอย่างมันชาร์ปมันชัดมันเคลียร์ไปหมดมันจะกลับมาสู่ความเป็นไวนิลอย่างที่อาจารย์ว่าหรือกลับไปสู่เทปที่เป็นวิดีโอแบบเอกมิลเป็นต้นซึ่งมันก็ตลกตรงที่ว่ามันก็มีเอฟเฟกต์ที่จะย้อมให้ภาพเป็นเหมือนกับวิดีโอในสมัยเก่ามันมีพฤติกรรมในเชิงนอสตาลเจียเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับมีคำถามอื่นไหมครับถ้าไม่มีผมจะไป
คริปโตเคอเรนซีแล้วคำถามสุดท้าย Do you think that the digital technology will make us get closer for the further way to each another ครับมันจะทำให้เราใกล้กันมากขึ้นไหมครับ หรือไอ้การใกล้กันของเชิงเทคโนโลยีที่มันเป็นผมใช้ว่ามันเป็น propaganda มันทำให้เราใกล้กันจริงไหมไม่รู้ผมถาม อันนี้ผมขอตอบแล้วนะครับคือจากที่อ่านทันเนี่ยนะครับเขาพยายามเป็นสิ่งที่ผมก็พยายามระวังจะพูดเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็อยากจะพูดออกมานะครับคือเขามองว่าเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยมันเหมือนกับมันทำให้เรารู้สึกอิ่มเอมหรือพึงพอใจกับการมีเพศสัมพันธ์แบบ masturbation คือเราดูจอแล้วเราก็สำเร็จความใคร่แค่ตรงนั้นพอแล้วอะแล้วเขาบอกว่ามันทำลาย sexuality ที่มันเป็นการจีบกันการพาไปทานกันไม่มีเลยก็คือทุกคนเนี่ย asset เรื่องเพศผ่านจออย่างเดียวแล้วก็คือก็ถือว่าเป็น product อ่ะมัน success แล้วอ่ะจากแค่จอคือในจุดเนี้ยผมคิดว่ามันทำให้เกิด solitude มันเกิดความเปลี่ยวเหงามากยิ่งขึ้นคือเรามี Tinder เรามีสิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะว่าเราขาดความสามารถในการที่จะปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างจริงๆเรามีความสามารถในการเกี่ยวพาราสีแค่เป็นนักเลงคีย์บอร์ดเฉยๆผมคิดว่าฮันกำลังจะบอกอย่างนั้นนะครับนะครับคุณปูเป้ในฐานะแป้งคิดว่ามันดิจิตอลทำให้คนที่ไม่มีทางจะใกล้กันได้ใกล้กันแต่คนที่ใกล้กันอยู่แล้วคิดว่าดิจิตอลทำให้ห่างเพราะว่าดิจิตอลสร้างบับเบิ้ลสร้างความเป็น private สร้าง privacy ในทุกที่ที่เราไปเรานั่งกันอยู่4คนถ้าเป้อ่าน Facebook ก็คือเป้มี privacy ขึ้นมาเฉยเลยเป้ก็ไม่ connect กับคนที่เหลืออีกแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็น paradox ในแง่นั้นค่ะคือมันเกิดทั้งสองอย่างทั้งความห่างกับความใกล้ดีไหมครับตอบแบบบ่นแล้วกันครับคือชีวิตจริงก็ตอนนี้เพราะว่าโควิดนะตอนนี้ผมลอง distance relationship ก็เคยคิดว่าถ้าเป็น10 ปีที่แล้วมันคงทำไม่ได้เพราะว่ามันมีอุปกรณ์มากมายที่ช่วยให้เราสามารถที่จะสื่อสารกันได้นะฮะอันนี้ข้อดีในขณะเดียวกันไอ้โรคแพนเดมิกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในด้านการทำงานมันทำให้เราทำงานกับศิลปินยากมากแต่ในขณะเดียวกันเท่ากับว่าวันๆนึงผมอาจจะมีซูมมีตติ้งประมาณ 3-4 ซูมซึ่งผมคิดว่านี้มันทำลายความสัมพันธ์ของมนุษย์มากเลยโดยเฉพาะยิ่งความสัมพันธ์ของตัวเองกับสิ่งที่อยู่นอกจอเพราะวันหนึ่งเนี่ยเราใช้เวลากับจอเยอะมากเราใช้เวลาอยู่สกรีนเยอะมากแล้วก็เรามีความสัมพันธ์กับคนอีกคนนึงในแบบที่ว่าเขาก็ไม่เห็นเราก็ไม่เห็นเขานะฮะก็มันย้อนแย้งมากสำหรับผมโอเคมีอะไรจากทางบ้านไหมครับถ้าไม่มีผมอยากจะจบด้วยคำถามสุดท้ายเกี่ยวกับอาจจะลองอภิปรายกันอาจจะสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของไอ้ non fungible token ที่ตอนนี้กำลังมีความน่าสนใจเนื่องจากว่าทุกอย่างที่มันถูกขายในทุกอย่างที่เป็นดิจิทัลไฟล์มันถูกสามารถขายได้ผ่านกลไกกระบวนการแบบนี้2มันมีลักษณะของการที่ทำซีเรียลหรือ editing แบบที่มันเขาเรียกเหมือนคล้ายๆโฟโตกราฟหรือว่าภาพยนตร์ที่อาจจะมีเขาเรียกอะไรมี edition ที่มันชัดเจนแล้วก็ขายสืบต่อในขณะที่การความหมายของความเป็นเจ้าของคือไม่จำเป็นจะต้องครอบครองหรือถือไว้อยู่กับมันเป็นกลายเป็นปรัชญาขั้นสูงไปซะอย่างนั้นว่ามันไม่จำเป็นมันมีลักษณะของการไม่จำเป็นจะต้องถือซึ่งมันต่างกับพวกไอ้ go future หรืออื่นๆในแง่ของ investment แต่โอเคไอ้นี่ก็เป็น investment อยากจะให้พูดเกี่ยวกับไอ้ประเด็นนี้สักนิดหนึ่งครับมาที่ผมได้ครับ ก็ที่จริงตามอยู่ยังคุยกับตัวพวกนัก data scientist ต่างๆก็รู้สึกว่าตัวเองยังไม่เข้าใจนะฮะแต่ว่าอันนึงที่มันน่าสนใจก็คือว่าอย่างปัจจุบันมีช่วงที่
คนที่เขาเก็บงานที่มันเป็นคริปโตอาร์ตเนี่ยเขาออกมาเผางานแบงค์ซี่เนอะอันนี้ประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วนะฮะก็ถ้าเราคร่าวๆก็คือว่าเขาประมูลงานแบงค์ซี่ออกมานะฮะที่อังกฤษแล้วก็เขาก็เผางานของแบงค์ซี่ซึ่งเป็นศิลปินร่วมสมัยเนี่ยผู้ดังคนหนึ่งนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเผาตัวงานที่มันอยู่ในโลกฟิสิกอลเนี่ยโลกกายภาพเราได้เพราะว่าเขาถูกงานชิ้นนี้มันถูกทำเป็นดิจิทัลแล้วนะฮะแล้วมันก็สามารถจะอยู่ต่อไปได้ไอ้ที่มันน่าสนใจก็คือว่าวิธีการที่เขามองตัวบทความบทหนึ่งบอกว่าหรือว่าความเป็น originality ความดั้งเดิมความจริงแท้เนี่ยมันจะหายไปนะฮะหรือว่ามันไม่มีอยู่แล้วแต่ว่าที่จริงแล้วบล็อกเชนมันพยายามหา originality คือโลจิกของบล็อกเชนเนี่ยนะครับเทคโนโลยีเนี่ยมันคือการที่สามารถจะสืบค้นได้แล้วก็มีทุกคนมีก๊อปปี้เหมือนกันเอามาเทียบกันได้ว่าของมันเปลี่ยนเมื่อไหร่ของมันถูกสร้างขึ้นเมื่อไหร่ทีนี้ผมก็เลยมาตั้งคำถามว่าที่จริงแล้วคริปโตอาร์ตเนี่ยมันใช้วิธีในการ collect งานศิลปะหรือสะสมงานศิลปะแบบเดียวกับแบบเมื่อก่อนเลยคือกูต้องได้อันที่ดีที่สุดอันที่ออริจินัลที่สุดและคนอื่นไม่มีมันกลายเป็นอย่างนั้นไปซึ่งมันเป็นระบบเทคโนโลยีใหม่ที่เข้ามาทำลายไอ้ความสามารถที่จะ copy อะไรก็ได้ไอ้ความไม่มีต้นฉบับที่ผมพรีเซนต์ไปนั่นแหละอันนี้คือสิ่งที่คิดว่าคริปโตอาร์ตเนี่ยมันกำลังทำอยู่แต่มันยังเป็นอะไรที่ศิลปินร่วมสมัยยังไม่ adopt ยังไม่บายยังไม่ใช้ก็รอดูต่อไปครับรอดูต่อไปครับท่านใดจะเติมปูเป้รู้สึกว่าจะเล่นแล้วไปขายไม่กล้าคอมเมนต์เท่าไหร่ค่ะแต่ว่าสิ่งที่รู้สึกอย่างชัดเจนก็คือสุดท้ายมันก็เป็นสิ่งที่เป็นรูปแบบดิจิทัลมันไม่เหมือนมันไม่ใช่เพนติ้งแบบที่คุณแชมป์พูดถึงที่อยากจะดูมันอีกมันไม่ใช่สครับเจอร์ที่เราจับได้เป้ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่แทนที่กันหรอกสุดท้ายแล้วก็เป้มองว่ามันเป็นแพลตฟอร์มสำหรับดิจิทัลอาร์ตเท่านั้นด้วยซ้ำมันก็ไม่แอพพลายกับฟิสิคอลอ็อบเจกต์อยู่ดีหรือกระทั่งเทเตอร์เพอร์ฟอร์แมนซ์ที่เล่นปุ๊บนักแสดงเหนื่อยแล้วก็กลับบ้านไปคนดูกลับบ้านมันไม่ได้ว่าแทนกันได้แต่โอเคมันเป็น transaction แบบใหม่ในโลกศิลปะที่อาจจะเป็นโอกาสให้คนที่เหมือนกันค่ะคนที่ไม่มีวันได้แบบเงยหน้าอ้าปากเลยในโลกของการประมูลเกิดแบบมีเงินมีทองขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมองไปถึงความทุนนิยมด้วยว่าคือมันเป็นระบบที่ถูกเซิร์ฟวิธีคิดแบบทุนนิยมทั้งต้นทั้งปลายเลยอย่างเงี้ยทีนี้ก็เลยถ้ามันเซิร์ฟถ้าทุนนิยมคือสิ่งที่เซิร์ฟคุณแปลว่ามันก็เวิร์กแต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้แคร์การวนอยู่ในโลกทุนนิยมมันก็อาจจะไม่ได้ต้องไปเกี่ยวข้องกับมันเลยก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งไม่มองว่ามันเป็นแอดวานซ์หมายถึงว่ามันได้ประโยชน์กว่าโทษหรือว่าไงไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องของประโยชน์โทษแต่คิดว่ามัน relevant กับใครมากกว่าซึ่งกับตัวเองเนี่ยรู้สึกห่างแต่ว่าคนที่อยู่ใกล้สิ่งนี้อาจจะมีความคิดเห็นที่ต่างกันเกี่ยวกับดนตรีเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าดนตรีมันโดน disrupt มาตั้งแต่แผ่นเสียงมันเกิดขึ้นแล้วก็คือเมื่อไรก็ตามที่ repeat มันมี copy ใช่แล้วไม่จำเป็นต้องไปดูการแสดงสดซึ่งมันเป็นแล้วยิ่งมี MP3 อะไรขึ้นมาตอนหลังเนี่ยผมคิดว่าไอ้ระบบการฟังเพลงเหมือนเช่าหนังรายเดือนอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นต้องถือครองนะครับมันเป็นเรื่องของเซนส์ของงานที่เราผ่านประสบการณ์เสียงแบบไหนมาแล้วเราก็เอามาอวดกันลักษณะนั้นคล้ายๆอย่างนั้นผมเริ่มรู้สึกผมเริ่มมองเห็นถึงวิธีการที่เขาพยายามจะเขาเรียกอะไรจะเชียร์อัพมันหรือว่าพยายามจะโบให้มันเห็นความสำคัญก็คือว่าเห็นศิลปินคนนี้ไหมมีโพวาดรูปมา20ปีกี่ปีแล้วก็สุดท้ายเขาสามารถที่จะปล่อยทีเดียวได้เกือบ46 ล้านเหรียญหรืออะไรเงี้ยคือมันเอาชัยชนะจุดนั้นมาเป็นตัวแสดงให้เห็นถึงคุณประโยชน์แต่ในขณะเดียวกันเมื่อชัยชนะในลักษณะแบบนั้นที่จริงๆมันเป็นงานเพนติ้งแต่มันกลับไปเป็นดิจิทัลไฟล์แล้วก็แต่อีกอันนึงน่าสนใจที่เป็นหุ่นยนต์วาดรูปแต่วาดเป็นดิจิทัลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ว่าโอเคมันก็เริ่มมีอะไรที่มันจะย้อนไปย้อนมาแต่อย่างที่ตอนนี้เรากำลังคุยกันนะครับว่ามันยังไม่มีข้อยุติใดๆหนึ่งมันไม่ตกตะกอนใดๆทั้งสิ้นเรากำลังผ่านอยู่ในกระแสของการเปลี่ยนแปลง
ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้เมื่อกี้ผมตอนแรกเขียนว่ากำลังจะบอกว่าเรากำลังอยู่ในช่วง post covid ไม่ใช่ ยังไม่พอ มันคือ กลาง in the middle หรือว่าเราอยู่ตรงส่วนก้อนแรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นผมคิดว่าเรากำลังเข้าสู่การปรับตัวในทุกรูปแบบแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือผมคิดว่าไอ้พฤติกรรมของความเป็นมนุษย์ต่างหากที่อันนี้อาจจะต้องทำความเข้าใจกับมันมากขึ้นคือไม่ได้หมายความว่ามันเปลี่ยนแล้วเพราะเมื่อกี้อาจารย์แชมป์ก็พูดถึงว่าความ rapidly ของการ change มันมีตลอดเวลาในเชิงอุปกรณ์แต่ในเชิงอุปกรณ์เนี่ยมันก็ทำมาสู่สืบเนื่องมาสู่พฤติกรรมนั่นแหละอันนี้ผมก็คิดว่ามันในฐานะพวกเราเองที่เป็นประจักษ์พยานเราน่าจะสนุกกับการเห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงพฤติกรรมซึ่งมันก็มีผลต่อเอสเตติกการรับรู้และอื่นๆอีกมากมายนะครับไม่ทราบว่ายังจะโอเคงั้นผมขออนุญาตขอบคุณทีมงานทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณวิทยากรนะครับคนแรกนะครับอาจารย์วิพาทอาจารย์แชมป์นะครับสวัสดีครับนะครับคุณปูเป้นะครับสศิพินนะครับแล้วก็สุดท้ายครับอาจารย์กุลทีเห็นไหมครับสุดท้ายก็คือผมพูดผิดเรียกชื่อผิดหมดเลยโอเคงั้นก็ขออนุญาตทุกท่านที่ชมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมนะครับขออนุญาตลาไปเท่านี้แล้วก็หวังว่าโครงการฟ้าใหม่ก็จะมีอะไรที่มันน่าสนใจมาให้กับทุกท่านได้ชมกันอีกในอนาคตขอบคุณครับสวัสดีครับ